โดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับร้อนระอุเหลือเกินนะฮะเรื่องราวทั้งหน้าบ้านของเราทั้งในบ้านของเรา2 มิตินะเอาเรื่องหน้าบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชมครับก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาฮะกัมพูชาเขาทำไงครับตอนนี้ขนรถถังกว่า200 คันฮะมาประชิดชายแดนแล้วนะครับคุณผู้ชมยังมีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์มาเต็มแม็กซ์นะครับนี่เขาจัดเต็มแบบนี้และยังเหิมเกริมอีกนะฮะบุกเข้ามาผลักอกทหารไทยถึงหน้าบังเกอร์ด้วยที่มันน่าเจ็บใจเพราะรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับพอป่วนเสร็จปุ๊บก็ชิงเดินเกมเร็วพาคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ลงพื้นที่ฟ้องหน้าตาเฉยบอกว่ากองทัพไทยเนี่ยเป็นฝ่ายรุกรานเขาก่อนเอ้าเฮ้ยเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอแถมฮุนมาเนตนะฮะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็เล่นใหญ่ส่งหนังสือฟ้องสหประชาชาติอ้างกฎหมายทะเลเข้ามาอีกครับคำถามที่คนไทยอยากได้คำตอบมากที่สุดคือรัฐบาลไทยประเทศไทยเราจะปล่อยให้เขาหยามเหยียบจมูกแบบนี้กันอีกนานแค่ไหนรัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ตกลงเราจะตั้งรับอย่างเดียวใช่หรือไม่แล้วเกมของเราจะเป็นอย่างไรอย่างน้อยๆควรจะมีการสื่อสารออกมาสักนิดก็ยังดีให้คนไทยนั้นรู้สึกอุ่นใจว่ารัฐบาลคุมสถานการณ์อยู่นี่คือเรื่องหน้าบ้านคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องในบ้านก็ระอุไม่แพ้กันนะฮะเขาบอกเป็นรอยร้าวของพรรคประชาชนแหมหลังๆพรรคประชาชนนี่มาหลายเรื่องเหลือเกินนะเนี่ยแล้วสสของทั้งพรรคประชาชนก็นั่งข้างๆผมด้วยสิครับคือคนนี้ฮะคุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมาเลยนะฮะทางพรรคตัดสินใจเปิดตัวอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์ซึ่งท่านเป็นอดีตสนช.ยุครัฐประหารครับมานั่งแท่นประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์คุมการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.ทำเอาฐานเสียงและโหวตเตอร์ตัวยงหลายคนเนี่ยเดือดฮะแล้วออกมาสับนะฮะสับเละแล้วบอกพรรคประชาชนคุณทำอะไรอยู่ทำไมทิ้งอุดมการณ์ขาดความเข้าอกเข้าใจจนมีนักวิจารณ์ฟาดแรงถึงขั้นบอกว่ามีปืนอยู่ในมือแท้ๆแทนที่จะไปยิงคู่แข่งดันมายิงใส่เท้าตัวเองคุณผู้ชมครับเอาแหละหลากหลายมิติวันนี้ติดตามกันนะครับในวันหยุดคุณผู้ชมครับขออนุญาตแนะนำอาจารย์ก่อนท่านเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดรดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับพี่ตินครับส่วนขวามือของผมครับเขาบอกว่ายังไงครับพี่ทินครับเราก็เคยรู้จักกันนะครับเบาๆกับผมนิดนึงนะท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะฮะคุณรังสิมันต์โรมครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับว่าไปตามเนื้อผ้ารู้จักกันส่วนตัวก็เป็นรู้จักส่วนตัวเล่นเกมก็เล่นเกมใช่ไหมเกมหมาป่าแล้วแต่ถ้าเข้าประเด็นการเมืองเราก็ต้องถามอย่างตรงไปตรงมานะด้วยความยินดีครับเอาประเด็นกัมพูชาก่อนคุณผู้ชมครับไปดูภาพรถถังกันหน่อยนะฮะนี่คือรถถัง T55 ครับที่เขมรเขาขนเข้ามานะครับประมาณเกือบ200 คัน200 คันมุ่งหน้ามาที่ชายแดนคุณผู้ชมครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการขนอาวุธเสริมอาวุธหนักเพิ่มเติมเข้ามาด้วยอย่างหัวรบ RPG ล็อตใหม่ภาพปรากฏมานะฮะคุณผู้ชมนำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเขาเตรียมการแบบนี้ไม่ใช่อาวุธหนักไม่ใช่แค่อาวุธหนักนะฮะกองทัพกัมพูชายังได้ขนยานพาหนะจำนวนมากทั้งรถฮัมวี่และกองทัพรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะฮะขึ้นรถพ่วงเดินทางมาที่พื้นที่ชายแดนเช่นเดียวกันซึ่งคาดว่าจะนำไปใช้ในการลาดตระเวนในพื้นที่ภูเขาที่ยากลำบากครับขออนุญาตเริ่มต้นที่อาจารย์ดุลยภาคก่อนนะฮะเห็นภาพเหล่านี้แล้วอันนี้น่ากังวลไหมครับอาจารย์ว่ามันเพิ่มความเคลื่อนไหวที่มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆผมติดตามเรื่องนี้มาหลายวันแล้วนะฮะถกไม่เถียงเนี่ยแล้วครั้งนี้คือหนักแล้วนะเอารถถังมาเนี่ยน่ากังวลไหมฮะสถานการณ์ตอนนี้ผมว่าก็น่ากังวลแล้วก็ต้องเฝ้าระวังไว้บ้างนะครับคือถ้าเราย้อนไปดูจุดยืนหรือเป้าหมายของกัมพูชาเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ากัมพูชาเขาเน้นว่าเขตแดนทางบกจะต้องเป็นไปตามแผนที่1 ต่อ 200,000
แต่ว่าการปะทะกับทหารไทยที่ผ่านมาแล้วก็ข้อตกลง Joint Statement ที่จันทบุรี 27 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับกองกำลังฝ่ายไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ครับ ไอตัวข้อเนี้ยนะครับทหารไทยเนี่ยได้เปรียบในการยึดพื้นที่ แล้วเราก็เน้นไปตามแผนที่ 1 ต่อ 50,000 ตามที่เรายึดถือนะครับฉะนั้นในมุมของกัมพูชาเขาก็มองว่ากัมพูชาเสียดินแดน ประเทศไทยลุกลาน หัวอกคนเสียดินแดนเนี่ยเขาจะต้องทำทุกวิถีทางในการทวงคืนดินแดนนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ด้วยกฎหมายระหว่างประเทศ ปฏิบัติการทางจิตวิทยาทางวัฒนธรรมก็จะต้องมีการยั่วยุทางทหาร และอาจจะไม่ใช่การยั่วยุทางทหารอย่างเดียว อาจจะสบช่องสบโอกาส ถ้าทหารไทยมีการป้องกันที่หละหลวม ก็อาจจะเปิดเกมรบได้นะครับเป็นยุทธภูมิขนาดย่อมๆและสามารถจะชิงพื้นที่นะครับคือผมอยากจะให้ข้อสังเกตอย่างนี้นะครับว่าของกัมพูชาเขาจะมีภูมิภาคทหารที่ 4 เป็นภูมิภาคทหารบกหรือกองทัพภาคเนี่ยที่มีหน่วยรบเป็นจำนวนมากในประเทศกัมพูชา ก็อยู่ตรงข้ามกับอีสานใต้พื้นที่กองทัพภาคที่2นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับนอกจากภูมิภาคทหารที่ 4 ที่มีกำลังรบเยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขายังขนพยุหโยธาจากที่อื่นๆเนี่ยเติมเข้ามาขนรถถังขนยุทธภัณฑ์ต่างๆนะครับวิ่งเข้ามาในพื้นที่ชายแดนถามในมุมกลับก็คือในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2เนี่ยนะครับการตรวจตาลาดตระเวนกำลังพลถ้าเรามีแต่ทัพภาค2กองกำลังสุรนารีกับหน่วยทหารพรานผมคิดว่าเอาไม่อยู่เหมือนกัน ไม่พอ ผมคิดว่าไม่พอ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกำลังเสริมจากรบพิเศษทัพภาค3ทัพภาค1เติมเข้ามา แต่ว่าณวันนี้ต้องไปรีเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่าหน่วยรบเหล่านี้เนี่ยได้เสริมเข้ามาในพื้นที่หรือว่าถ่ายถอนออกไปนะครับตรงนี้ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูนะครับแต่ว่าผมดูในภาพเนี่ยผมเป็นห่วงอย่างหนึ่งไม่ว่ากัมพูชาจะคิดยังไงหรือเราจะคิดยังไงเนี่ยแต่ว่าถ้าเราพูดถึงการสถาปนาสันติภาพระยะยาวไอ้ภูมิทัศน์ความมั่นคงแบบเนี้ยมันไม่ส่งเสริมต่อสันติภาพนะครับเพราะว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเขาเข้ามาประชิดกับทหารไทยผมวัดระยะแล้วเนี่ยน่าจะไม่กี่สิบเมตรเอาเข้าจริงของแบบนี้กำลังทั้งสองฝ่ายมันควรจะห่างๆกันซะหน่อยอย่างเช่น300 เมตรหรือ500 เมตรมันควรจะต้องมีแนวกันชนสันติภาพนะครับคือจากจุดตั้งของแนวทหารไทยตามเขตแดนที่เรายึดไปสู่กองทหารกัมพูชาตามที่เขายึดเนี่ยมันต้องมีระยะห่างนิดนึงมันต้องมีเซฟโซนอยู่ตรงกลางหน่อยนะครับเป็นแนวกันชนที่ทำให้กองกำลังทั้งสองฝ่ายไม่ต้องมาปะทะกันตรงๆเพราะว่ามีพื้นที่ยืดขยายออกไปเขาอาจจะคิดถึงเรามากก็ได้มั้งก็เลยประชิดมาใกล้ขนาดนี้ผมว่าเขาคิดถึงนะครับเขาคิดถึงแล้วก็นะครับพอทักทายปั๊บนะครับยั่วยุปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็เขาสามารถทำคอนเทนต์ได้เหมือนกันผมหมายถึงว่าการลบของกัมพูชามีความพิเศษคือเป็นการลบแบบคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับหมายถึงว่าเวลาเขาลบปั๊บเนี่ยนะครับเขาจะขยายsnap shot นะครับบางช็อตเนี่ยไปต่อจิ๊กซอว์แล้วขยายผลนะครับว่าประเทศไทยทหารไทยก้าวร้าวมาตะโกนด่าเขาทั้งที่เขาอาจจะลุกเข้ามายั่วยุก่อนนะครับตรงนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันในหน้างานอีกทีนึงแต่เอาเป็นว่าลบไปทำคอนเทนต์ไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นความได้เปรียบของทหารกัมพูชาเหนือกว่าทหารไทยเหมือนกันถึงแม้เราจะมีสัญญานุภาพมากแต่บางจุดเราอาจจะวางกำลังหละหลวมในบางพื้นที่บางจุดนะครับเราไปด่าเขานะครับเขาก็นะครับแปลงนะครับแมสเสจต่างๆเหล่านี้เป็นว่าเราเป็นผู้ลุกรานที่ก้าวร้าวเอาเป็นว่าปั่นเพื่อให้ประโยชน์ได้ประโยชน์ไปที่ฝั่งเขานั่นคือสิ่งที่เขากำลังจะสร้างสถานการณ์นะครับคุณผู้ชมครับแต่เป็นที่ทราบกันดีคุณโรมว่าตอนนี้สถานการณ์ของกัมพูชาภายในการเมืองภายในของเขาเองก็อยู่ที่นั่งลำบากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าประชาชนก็ไม่ได้กินดีอยู่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ความนิยมทางการเมืองของท่านฮุนมาเนตก็ตกลงเรื่อยๆก็หาทางเพื่อที่จะกอบกู้ฐานเสียงของตัวเองเพราะฉะนั้นคำถามที่จะถามในมุมของนักการเมืองมองภาพแบบนี้แหละนี่คือการจัดฉากเพื่อสร้างภาพออกมาเพื่อให้ประชาชนในประเทศเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงเราต้องรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวและแน่นอนแหละเพื่อที่ดึงฐานเสียงคะแนนเสียงกลับคืนมาคุณมองตรงนั้นไหมว่าเป็นไปได้ไหมครับคือผมคิดว่ามันต้องดูเป้าหมายนะฮะเป้าหมายหลักของกัมพูชาในรอบนี้เนี่ยมันคืออะไรนะฮะแน่นอนว่าสิ่งที่เรากำลังเจอเนี่ยเวลาที่เราเผชิญหน้ากับกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนอย่างเดียวแต่เราจะเห็นเหมือนกับที่พี่ทินได้เริ่มตั้งแต่ต้นรายการว่าทางกัมพูชาเขาก็มีการเดินเกมต่างประเทศดังนั้นในสิ่งที่เรากำลังเจอเนี่ยมันคือไฮบริดวอร์แฟร์มันคือสงครามลูกผสมที่มันมีการผสมผสานเนี่ยหลายมิติทั้งข้อมูลข่าวสารทั้งในเรื่องของการเดินงานต่างประเทศทั้งการยั่วยุบริเวณตามแนวชายแดนหรือแม้กระทั่งการทดสอบ
นะครับฝ่ายไทยว่ามีความหลักหลวมแค่ไหนดังนั้นแน่นอนว่าไอ้เรื่องของการปะทะกันด้วยกำลังเนี่ยอันนี้เราต้องเฝ้าระวังแต่สิ่งที่มันต้องมองให้ไกลกว่านั้นก็คือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่กัมพูชาต้องการเนี่ยคืออะไรกันแน่ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสเฉพาะในเรื่องของการปะทะกันตามแนวชายแดนอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะลืมไปว่าไอ้หน้างานต่างประเทศเนี่ยกัมพูชาลุกขนาดไหนไอ้หน้างานสงครามข้อมูลข่าวสารกัมพูชาลุกอย่างยิ่งยวดขนาดไหนสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องมองนะครับในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับโดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลเนี่ยนะครับมาโดยตลอดว่าแพ้ในการปะทะกับฝ่ายไทยนะครับแล้วทำให้เสถียรภาพตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะถูกบ่อนเซาะลงไปนะครับอาจจะจากฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นสมรังสีอะไรต่างๆแต่มากไปกว่านั้นถ้าคุณทินจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาเองเนี่ยเขาก็มีเรียกว่าแรงประทะจากด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากในส่วนของเกาหลีใต้ในเรื่องของสแกมเมอร์แรงกดดันจากฝั่งจีนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สัญญาณมันออกมาค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าเอาว่าหลังสแกมเมอร์เนี่ยอย่าไปหลอกเกาหลีอย่าไปหลอกจีนแต่คุณจะหลอกไทยยังไงก็หลอกไปคุณจะหลอกประเทศอื่นที่ไม่ใช่2ประเทศข้างต้นก็หลอกไปเพราะว่าทั้ง2ประเทศเนี่ยเวลาที่เขาเจอการหลอกลวงอย่างหนักหน่วงจากสแกมเมอร์ที่ตั้งอยู่ในกัมพูชาเนี่ย2ประเทศนี้เอาจริงแล้วเขามีปฏิบัติการที่จริงจังมากและทำให้สุดท้ายเนี่ยกัมพูชารับมือไม่ไหวแสดงว่าเราเอาไม่จริงอะฮะผมก็ต้องพูดตรงไปตรงมาก็ต้องถามกันดูฮะว่ายอดความเสียหายยอดการแจ้งความเนี่ยตัวเลขทุกอย่างมันบ่งชี้ว่าสัดส่วนมันเหมือนเดิมคือเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยถ้าวันไหนข่าวเงียบวันไหนไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเนี่ยมันก็เงียบหายไปสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่ในการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยผมเรียกมันว่าเคส by เคสคือทำไปทีละเคสอันไหนที่มันเป็นข่าวก็ทำลดแรงกดดันแต่สุดท้ายเนี่ยขบวนการภาพใหญ่ยังคงอยู่หัวเรือสำคัญของเครือข่ายสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยคือ 14K นะครับเฉินจื้อเนี่ยที่มีถูกจับถูกส่งจีนไปแล้วเนี่ยแล้วก็มีการยึดอายัดทรัพย์โดยสหรัฐอเมริกากว่า 500,000 ล้านเนี่ยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของขบวนการ 14K เท่านั้นนะครับเป็นแค่หน้างานหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันยังมีโครงสร้างอื่นนะครับซึ่งต้องบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาแล้วก็เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเขาทำงานประสานกันและสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่เครือข่ายสแกมเมอร์เขาหลอกลวงคนไทยเขาทำลายอะไรฮะเขาทำลายเศรษฐกิจไทยเขาทำให้คนไทยเดือดร้อนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่คือการบ่อนเซาะทำลายนะครับโครงสร้างภาพใหญ่ของประเทศไทยทั้งหมดสิ่งที่ประเทศไทยยังไม่ตระหนักก็คือว่าเรายังมองแค่ว่าไอ้เรื่องเครือข่ายสแกมเมอร์เนี่ยเป็นหน้างานตำรวจเป็นแค่การบังคับใช้กฎหมายเป็นแค่การจับกุมอาชญากรรมทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยเอาจริงๆคุณทินเราเนี่ยเจอในระดับปฏิบัติการเนี่ยที่ผมเรียกว่ามันคือ military scale อ่ะคือเป็นระดับกองทัพเลยเพียงแต่ว่ารูปแบบของเขามันไม่ใช่แค่การไปขนอาวุธยุทโธภัณฑ์มาลบกันเท่านั้นแต่มันคือการใช้ปฏิบัติการหลายๆอย่างดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยเราประเมินนะครับความใหญ่ของเรื่องนี้แค่ไหนคุณโรมเอาแหละพูดมาทั้งหมดเรารู้แหละแต่มันก็ย้อนกลับมาที่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนก็สงสัยนะว่าทำไมมันถึงไม่จัดการอย่างเด็ดขาดสักทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจจะมีคนไทยไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่ามันเครือข่ายผูกกันไปผูกกันมาโยงไปโยงมาสุดท้ายคือไม่กล้าที่จะทำอะไรหรือเปล่าเอาแบบตรงๆคุณโรมไหนๆคุณนานๆมารายการผมทีนึงคุณผู้ชมก็ถามมาหลายคนนะคุณโรมหายไปไหนคุณโรมหายไปไหนนานๆกลับมาทีเขาดีใจนะคนดูดีใจก็ถามแบบตรงๆเลยเพราะว่าไม่กล้าไปจิ้มเพราะจิ้มไปแล้วอาจจะไปโดนเนื้อตัวเองหรือเปล่าผมตอบแบบนี้ก่อนเอาตอบเรื่องรายการก่อนแล้วกันนะจริงๆผมอยากมาแต่เราไม่ตรงกันสักทีหนึ่งเอาว่าถ้ากลับมาที่ท็อปิกที่เราคุยกันเนี่ยคุณทินผมคิดว่าพูดกันตรงๆสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราเองนี่แหละปัญหาที่มันเดินไม่ได้ที่มันไปไม่ได้เนี่ยสุดท้ายมันก็กลับมาที่ปัญหาของระบบในเมืองไทยไม่ต้องอะไรมากแม้กระทั่งน้ำมันเถื่อนเนี่ยไอ้ที่เราเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้น้ำมันหายไปจากไหนหายไปนับรวมๆกัน600 ถึง 700 ล้านเนี่ยคอนเฟิร์มโดยรัฐมนตรีพลังงานรัฐมนตรีขิงเนี่ยเขาประเมินว่าอยู่ที่700 ล้านผมเนี่ยประเมินอย่างสูงคือ600 ล้านลิตรนะหายไปจากระบบทุกวันนี้ยังจับใครไม่ได้แล้วมันเกี่ยวพันยังไงกับ
คุณเซนมันเกี่ยวพันยังไงกับสแกมเมอร์ อ่า เพราะสุดท้ายเนี่ยแหล่งที่มาหรือความเชื่อมโยงเนี่ยมันเชื่อมถึงกันไงฮะมันเชื่อมถึงกันเพราะอะไรมันเชื่อมถึงกันเพราะว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้อาจจะมีส่วนได้เสียหรือเกี่ยวพันหรือมีธุรกิจอยู่ในกัมพูชานี่คือแค่ตัวอย่างหนึ่งคุณผู้ชมที่ทำให้เห็นถึงความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงนะอาจารย์ดุลยภาสนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่เราเริ่มต้นคำถามเนี่ยถามว่าเฮ้ยเราจะปล่อยให้กัมพูชาหยามเราขนาดนี้ไปเรื่อยๆใช่หรือไม่แล้วเราไม่ทำอะไรเลยใช่หรือไม่คุณโรมเขาวาดภาพไม่เห็นว่าเป็นอย่างนี้นะฮะสุดท้ายกลับมาที่คำถามของผมว่าแล้วไทยเราทำอะไรได้บ้างเราอะทำได้เยอะแต่อะไร เราไม่ทำเดี๋ยวก่อนเที่ยวแหมกำลังจะเบรกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวให้คุณค่อยกลับมาเอาแหละเราไม่ทำเพราะอะไรยังไงอาจารย์ดุลยภาคมองตรงกันไหมว่าเอ๊ะจริงๆเราทำอะไรได้เยอะแต่เราไม่ทำเอ๊ะเราติดขัดอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่ทำนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองนะครับเมื่อวานนี้ผมเปิดคลิปไปแล้วนะที่ทหารกัมพูชาเนี่ยมาหยามทหารไทยแล้วมีการพูดจาด่าแล้วก็มีการผลักอกนะวันนี้เรามีอีกมุมกล้องหนึ่งเมื่อวานนี้เราเปิดไป2 มุม 2 ภาพใช่ไหมแต่อีกมุมกล้องหนึ่งครับและประเด็นที่3เนี่ยครับแม่ทัพกุ้งโพสต์โดยคุณเล็กวาสนานานุ่วมนะฮะเขียนอย่างนี้เลยนะครับบอกว่าแม่ทัพกุ้งแปลกใจใยในอดีตเราปล่อยให้ทหารเขมรรุกยึดแผ่นดินไทยบางจุดถึง3 กิโลเมตรช้าไปคงรุกถึงเมืองขึ้นแม่ทัพ2รบเอาคืนเอ้าคุณผู้ชม3 กิโลเมตรมันตรงไหนเหรออาจารย์ดูภาพทราบหรือเปล่าพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาฟังทั้ง2ท่านครับสักครู่เดียวครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยกลับไปต่อนะครับคุณผู้ชมครับจบไปทีในช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณรังสิมันต์โรมและอาจารย์ดุลยภาคนะครับเอาอย่างนี้ฮะก่อนที่เราจะไปประเด็นเรื่องของทหารกัมพูชาผลักอกทหารเราแล้วเรามีกล้องอีกมุมหนึ่งนะฮะจากเคสเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับเอาให้มันจบสิ้นกระบวนการเลยที่ถามว่าไทยจะยอมให้กัมพูชามาหยามแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ทำอะไรเพราะเราไม่ทำอะไรหรือเพราะเราไม่กล้าทำหรือว่าอะไรยังไงคุณคิดว่าไงฮะคือทำอะไรที่ระบอบฮุนเซนเจ็บปวดที่สุดคุณทินว่ามันคือการทำลายเงินในกระเป๋าของเขาก็คือปิดด่านนี่ไงคือปิดด่านเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งคือการเปิดหรือปิดด่านเนี่ยมันต้องดูความสัมพันธ์โดยรวมของทั้งสองประเทศนะแต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของการทำลายโครงสร้างของระบอบฮุนเซนที่มันค้ำจุนอยู่เนี่ยมันคือเงินในกระเป๋าคือเงินผิดกฎหมายคือเงินสแกมเมอร์ไอ้แบบนี้แหละคือสิ่งที่ผมเนี่ยพยายามที่จะเรียกว่ารณรงค์แล้วกันเนาะพยายามบอกกับรัฐบาลว่าถ้าคุณจี้ไปที่จุดนี้มันจะเสียหายทำไมเวลาที่สำนักข่าวต่างประเทศเขาพาดหัวว่าเป็นสแกมโบเดียเนี่ยทางกัมพูชาเขาถึงรู้สึกว่านี่คือความเสียหายอย่างหนักเพราะเขา
รู้ดีฮะว่าถ้าประเทศของเขามีภาพลักษณ์เป็นสแกมเมอร์เนี่ยมันส่งผลต่อความน่าเชื่อถือทุกเรื่อง ต่อไปเวลาเขาจะไปพูดเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น ไม่มีใครเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ถ้าเขาไปบอกกับประเทศว่าเนี่ยประเทศไทยรังแกเขาเวลาภาพลักษณ์ของคุณเป็นสแกมเมอร์เนี่ยประเทศอื่นเขาก็ตั้งคำถามว่าไอ้ที่กัมพูชาพูดมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าไอ้เรื่อง MOU 44 ที่กำลังจะเป็นประเด็นต่อไปเนี่ยกัมพูชาพูดไปเนี่ยจะน่าเชื่อถือหรือเปล่ามันจะส่งผลอย่างเป็นระบบดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพยายามบอกก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่มันต้องคลี่คลายให้ได้คือเรื่องปัญหาสแกมเมอร์เพราะนี่คือเส้นเลือดหลักที่ค้ำจุนระบอบฮุนเซนแล้วคุณกำลังจะบอกว่าเรายังไม่ได้จี้ถึงจุดนั้นซะทีเดียวใช่ไหมคือเราทำเป็นเคส by เคสพูดกันตรงไปตรงมาเราทำเป็นเคส by เคสกรณีเบนสมิธฝ่ายค้านออกมาพูดในสภานะครับอภิปรายที่ทำหน้าที่ในกรรมาธิการวันหนึ่งคุณก็จัดการแต่ถามว่าแล้วเคสอื่นๆนะคุณไม่เห็นดำเนินการอะไรผมลองยกตัวอย่างก็ได้ฮุนโตก็ได้ฮุนโตเนี่ยเรามีหลักฐานถึงขนาดว่าเขาเกี่ยวพันกับบริษัทซึ่งเชื่อมโยงกับเงิน 3.3 ล้านบาทนะคุณถิน 3.3 ล้านบาทเงินเหล่านี้เนี่ยเป็นเงินสำคัญที่ไหลเวียนของบริษัทเครือข่ายของฮุนโตทุกวันนี้ยังไม่มีการออกหมายจับเลยโอเคแล้วถ้าเกิดเราออกหมายจับคุณทินขั้นตอนต่อไปไม่ต้องยากถ้าดูเส้นทางการเงินของฮุนเซนแน่นอนแล้วเวลาออกหมายจับคุณทินลองจินตนาการนะเราไม่ใช่แค่ออกหมายจับแค่เฉพาะในประเทศไทยแต่เราจะไปให้ไกลถึงการออกหมายแดงแล้วถ้าเกิดออกหมายแดงเนี่ยคนอย่างสมเด็จฮุนเซนถูกออกหมายแดงจากอินเตอร์โพลเนี่ยเรื่องมันจะใหญ่ขนาดไหนดังนั้นเนี่ยพอยต์ของผมที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเวลาที่เรามองกระบวนท่าทุกอย่างที่ทางฝ่ายกัมพูชาทำเนี่ยเราอย่าไปมองแค่จุดใดจุดหนึ่งแต่เราต้องมองให้เห็นภาพรวมว่านี่คือไฮบริดวอร์แฟร์แล้วถ้าเราจะสู้บอกว่าให้มันจบสักทีนึงเมื่อไหร่มันจะจัดการให้จบสักทีนึงเนี่ยผมถึงบอกว่าวันนี้แทนที่คุณจะมาเรียกว่าโฟกัสเฉพาะดราม่าตามแนวชายแดนแต่คุณต้องกระแทกไปที่กล่องดวงใจสำคัญของกัมพูชานั่นคือเงินของระบอบฮุนเซนอาจารย์ดูภาคเห็นด้วยไหมครับในประเด็นหรืออาจารย์มองยังไงครับในประเด็นนี้ที่อย่างไทยว่าเราทำอะไรได้บ้างไม่งั้นเราก็จะโดนหยามอย่างนี้ทุกวันแล้วเหมือนแบบเขาก็มาแย่เราเย้ยเราใช่ไหมฮะแย่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีนู่นมีนั่นทหารไทยก็ต้องอดทนอดกลั้นอยู่ตรงชายแดนจนเขาไม่ไหวนะเขาอยากจะลาออกนะบางคนที่ผมได้ข่าวมาเขาบอกเขาไม่ไหวนะอยู่ตรงชายแดนอาจารย์ดูภาคมองไงครับผมเห็นด้วยกับน้องโรมนะครับแต่ว่าผมก็เป็นห่วงการเดินกลยุทธ์ของทางประเทศไทยเหมือนกันคือกัมพูชาเนี่ยกำลังถูกตีตาด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์จริงๆหลายๆอย่างว่าเป็นรัฐอาชญากรรมเป็นรัฐสแกมเมอร์นะครับเป็นที่กบดานของจีนเทากัมพูชาบอกว่าตัวเองเป็นรัฐเหยื่อถูกประเทศอื่นกระทำนะครับแต่ว่าเครือข่ายอาชญากรรมในกัมพูชาก็ล่อลวงเหยื่อผู้บริสุทธิ์นะครับเข้ามากระทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมก็เดือน2 เดือนมาเนี้ยผมก็เช็คข่าวในกัมพูชานะครับผมก็คิดว่าเขาพยายามอย่างมากเลยไม่ว่าเราจะไปดูในคาเมร์ไทม์พนมเปญโพสต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยสื่อของเขาแต่เป็นสื่อภาษาอังกฤษนะครับเขาก็พยายามจะวาดภาพให้เห็นว่ารัฐบาลสมเด็จทิบดีฮุนมาเนตเนี่ยเอาจริงเอาจังในการปราบปรามจีนเทาปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอร์เซนเตอร์นะครับจับจริงจับหลอกเนี่ยก็ว่ากันไปแต่ว่ามันมีการบรรยายภาพมันมีการบรรยายพรรณนาผ่านสื่อภาษาอังกฤษนะครับผมก็คิดว่าถ้าปล่อยให้เขาทำแบบนี้เรื่อยๆมันก็จะเป็นกระบวนการฟอกขาวทำให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาที่ถูกตีตาว่าสแกมโบเดียหรือเป็นรัฐสแกมเมอร์เนี่ยมันอาจจะเบาบางลงก็ได้เพราะเขาจัดการอยู่เขากำลังจัดการทำสงครามข้อมูลข่าวสารอยู่นะครับทีนี้โจทย์มันก็กลับมาที่ประเทศไทยว่าแล้วเราจะปล่อยให้เขาทำแบบนี้ตลอดเหรอนะครับในเมื่อว่าความเป็นจริงแล้วโครงสร้างพื้นฐานหลายๆอย่างในกัมพูชามันเอื้อต่อการเป็นรัฐอาชญากรรมใช่ไหมครับมาเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องทำ information warfare ในลักษณะเชิงลุกให้แข็งแรงกระฉับกระเฉงกว่านี้นะครับคือผมกำลังจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเราดูมโนทัศน์ในเชิงภาพลักษณ์เนี่ยผมจับภาพลักษณ์กัมพูชาได้หลักๆ3 ภาพ 1 คือรัฐอาชญากรรม2 ก็คือรัฐเหยื่อ3 ก็คือรัฐเกเรรัฐอันตพาลเรื่องของสแกมเมอร์ที่น้องโรมว่าเนี่ยนะครับผมว่าอยู่ในแคตตากรีของรัฐอาชญากรรมนะครับเป็นภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ต่อมวลมนุษยชาติส่วนรัฐเหยื่อเนี่ยกัมพูชาเดินสายไปหานานาชาติตลอดว่าเขาเป็นประเทศเล็ก
นะครับที่ถูกประเทศใหญ่รังแกแล้วก็ต้องการเงินช่วยเหลือสารพัดจากหลาย ๆ ประเทศ แต่ในความเป็นจริงเขาก็นะครับล่าเหยื่อซะเอง ประเทศไทยเป็นเหยื่อของกัมพูชาประชาชนเกาหลีใต้เป็นเหยื่อของแก๊งอาชญากรรมในกัมพูชาที่เชื่อมโยงกับระบอบในพนมเปญและอันสุดท้ายความเป็นลูกสเตทรัฐเกเรหรือรัฐอันตพาลเนี่ยผมคิดว่าที่เขาพยายามจะขนทหารมาชายแดน แล้วทำคอนเทนต์ในลักษณะที่ว่าทหารไทยอาจจะนะครับหงุดหงิดนะครับมีความก้าวร้าวนะครับซึ่งเขาจะฉายภาพตรงนี้ว่าทหารไทยไม่สุภาพ มีลักษณะเป็นอันตพาลเป็นรัฐเกเรแต่เบื้องลึกในบางช็อตเนี่ยกัมพูชาอาจจะตั้งใจเริ่มก่อน ที่จะเกเรที่จะยั่วยุทางทหาร หรือการสาดจรวด BM-21 หรือการที่ฮุนเซนเคยพูดว่านะครับจะเคลื่อน PSL-03 เนี่ยเข้ามายิงที่พื้นที่ชายแดนไทย ตรงนี้ก็เป็นพฤติการของรัฐอันตพาลเหมือนกัน คือมีอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง แต่ว่าไม่ยับยั้งชั่นใจในการเอาอาวุธร้ายแรงมาใช้ตามลำดับขั้นนะครับปะทะกับทหารไทยแรกๆปีที่ผ่านมาหรือปี 54 เนี่ยก็ฟาด BM-21 เข้ามาเลย ผมคิดว่า 3 ภาพตรงนี้ทางไทยอาจจะต้องต่อจิ๊กซอว์แล้วก็พยายามจะบอกประชาคมโลกว่ากัมพูชาเนี่ยอยู่ในแคตตากรีดังว่านะครับประเทศไทยซะเองที่เป็นเหยื่อในบางประเด็นนะครับประเทศไทยซะเองที่นะครับถูกกัมพูชารังแกในหลาย ๆ มิตินะครับแต่เราก็ต้องทำตามหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไม่พอใจกัมพูชาแล้วก็เราซัดเต็มที่เราไปเมคไปอะไรนะครับไปปั้นเมฆยกเมฆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับในทางจริยธรรมเนี่ยผมคิดว่าเรายึดตามหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วก็เดินหน้าออกหมัดตรงนี้ให้หนักขึ้นหน่อยคำถามเดี๋ยวผมจะถามคุณรมคำถามเดียวกันนะอาจารย์ดุลภาคคืออาจารย์พูดมาเห็นภาพนะครับว่าไทยเราอาจจะต้องทำงานเชิงรุกมากยิ่งขึ้นในการที่จะวาดภาพจริงให้เห็นว่าเฮ้ยกัมพูชาเป็นยังไงแล้วเราโดนอะไรยังไงกันบ้างแต่ทำไมที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยได้ทำหรือไม่ได้ทำเลย หรือทำแล้วไม่ได้ผลทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะอาจารย์หรือว่าเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่คนเดียวที่ออกมาเป็นหน้าเป็นตาในการที่จะไปชนเวทีโลกคือท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วที่เหลือก็คือปล่อยให้ท่านเสียศักดิ์ไปลุยคนเดียวอะนึกออกป่ะท่านลุยคนเดียวแล้วองค์คาพยพอื่นๆไม่ได้เข้ามาเสริมหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอาจารย์ดุลภาคมองไงครับคุณทินถามดีนะครับคือผมมองอย่างนี้แล้วกันผมมองว่ามันมีแนวคิด2แนวคิดที่น่าสนใจมันควรจะต้องไปด้วยกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันไม่ค่อยไปด้วยกันในเคสของไทยนะครับ1คือแนวคิดเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติ2คือแนวคิดเรื่องผลประโยชน์สาธารณะที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเวลารัฐจะกำหนดนโยบายเพื่อผลประโยชน์แห่งชาติเนี่ยมันจะมีอยู่4ข้อหลักๆแล้วก็บวกลบโดยประมาณนะครับ1นะครับเส้นเขตแดนบูรณภาพแห่งดินแดนจะต้องปกป้องไว้ 2. ความมั่นคงของประเทศรวมถึงความมั่นคงของรัฐและประชาชนด้วย 3. ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ 4. เกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศผมคิดว่ามาในสมัยรัฐบาลอนุทินเนี่ยหลายอย่างเราอาจจะทำได้ดีขึ้นเช่นบทบาทของท่านศรีศักดิ์เนี่ยทำให้เรามีภาพลักษณ์มีเกียรติภูมิที่นะครับไล่บี้เท่าทันกัมพูชาได้ดีขึ้นซึ่งตอบสนองผลประโยชน์แห่งชาติแต่ว่ามันจะมีอีกบางเรื่องที่นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะทำได้ไม่แข็งแรงพอหรือทำแล้วไม่พูดนะครับหรือมีอะไรบางอย่างที่สื่อสารไม่ได้หรือมีซัมติงนะครับกลุ่มผลประโยชน์ที่ผูกโยงกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะไปสอดคล้องกับอีกแนวคิดหนึ่งคือผลประโยชน์สาธารณะผลประโยชน์สาธารณะหมายถึงการสื่อสารให้ประชาชนมีความสุขให้ประชาชนมีความมั่นคงสบายใจบริการโครงสร้างพื้นฐานให้พี่น้องประชาชนโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นภัยคุกคามนะครับเป็นแหล่งก่ออาชญากรรมจะต้องเข้าไปกวาดล้างนะครับนี่คือผลประโยชน์สาธารณะนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าผลประโยชน์แห่งชาติกับสาธารณะเนี่ยมันไปด้วยกันผมคิดว่าคะแนนนิยมของรัฐบาลกับความสบายใจของประชาชนน่าจะดีกว่านี้นะครับแต่ผมคิดว่ามันมี something บางอย่าง behind the scene ที่ทำให้2สิ่งนี้มันไม่เชื่อมโยงกันเต็มที่โปรยมาสักขนาดที่คุณโรมจัดให้หน่อยลองวิเคราะห์หรือลองเข้าไปนั่งอยู่ในใจของอาจารย์ดุลภาคที่เขาบอกว่า something อ่ะที่มันทำให้ผลประโยชน์กับชาติผลประโยชน์ของสาธารณะมันไม่จูนกันอ่ะก็มันมีผลประโยชน์ของบางคนไงฮะโอ้โหนั่นโอเคผลประโยชน์ของบางคนผลประโยชน์สาธารณะที่มันไม่จูนกันเพราะมันมีผลประโยชน์ของบางคนใช่มันเลยไปไม่ได้ มันก็เลยไปไม่ได้มันก็ต้องยอมรับฮะมันคือผมคิดว่าพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ถ้าเรายังคิดได้อะเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คนในรัฐบาลจะคิดไม่ได้ถูกคือเขาคิดได้อยู่แล้วแต่ว่า
วันนี้เนี่ยสิ่งที่กัมพูชาเขาพยายามทำอย่างที่เราพยายามพูดกันมาเนี่ยว่าไม่ว่าเขาจะมีการปล่อยวิดีโอมีการยั่วยุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายก็คือเขาต้องการที่จะยั่วยุประเทศไทยแล้วถ้าเรามีท่าทีอะไรออกไปนั่นจะเป็นหลักฐานที่เขาจะไปบอกว่าเห็นไหมเราคือเหยื่อเพื่อสนับสนุนคำพูดของเขาว่ากัมพูชาเป็นเหยื่อประเทศไทยคือผู้ลุกรานนี่คือสตอรี่ของเขาพูดแบบนี้ทุกเวทีทุกที่แล้วพูดเหมือนกันหมดแต่ในเวลาเดียวกันเราสามารถที่จะ counter strike ได้เนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ เราก็เลยต้อง counter ไงเราเลยต้องสู้กลับแต่การสู้กลับของเราเนี่ยนะครับคำถามคืออะไรคือยุทธศาสตร์ใครจะเป็นคนทำใครจะเป็นคนกำหนดว่าจะไปในแนวทางแบบไหนรัฐบาลไงใช่ต้องเป็นรัฐบาลแต่คำถามก็คือว่าเราได้ใช้กลไกของรัฐบาลอย่างเต็มประสิทธิภาพไหมเวลาที่ผมบอกว่าต้องใช้กลไกอย่างของรัฐบาลเนี่ยในการที่จะให้เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่กัมพูชากำลังทำไปทั้งหมดเนี่ยมันคือการหลอกลวงมันคือการต้มตุ๋นคนทั้งโลกมันไม่ใช่แค่การสแกมประเทศไทยให้เกิดความเสียหายด้านการเงินอะไรต่างๆอย่างที่เราเห็นเท่านั้นแต่มันคือการหลอกลวงคนทั้งโลกภายใต้วิธีการคล้ายๆกันเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบคืออาจจะใช้เทคนิคทางการต่างประเทศพยายามที่จะยั่วยุทางการทหารเพื่อที่จะเอาวิดีโอต่างๆเนี่ยว่าเห็นไหมประเทศไทยคือผู้ลุกรานถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วทำให้ทั่วโลกเห็นภาพนี้แบบที่เราเห็นประเทศไทยเราจะไม่ต้องมานั่งคุยกันแบบนี้ผมเชื่ออย่างที่คุณรวมพูดถูกนะผมเชื่อว่าคนรัฐบาลต้องรู้อยู่แล้วที่เราคุยกันอยู่เอางี้คุณกลับมาที่ท่านศรีหศักดิ์นิดเดียวท่านศรีหศักดิ์นิดเดียวนะฮะคือผมคิดว่าท่านศรีหศักดิ์เนี่ยควรที่จะคุยกับท่านอนุทินวันนี้มันไม่ใช่แค่งานของกระทรวงต่างประเทศมันไม่ใช่แค่งานของกองทัพแต่วันนี้มันคือการยกระดับว่าสภาความมั่นคงเนี่ยซึ่งเรามีกลไกนี้อยู่นายกรัฐมนตรีสามารถเป็นหัวโต๊ะจัดเรียกประชุมมีมติใดๆมีผลเหมือนกับเป็นมติครม.เนี่ยมันควรที่จะใช้กลไกแบบนี้แล้วผมคิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรุกคืบงานในทุกๆมิติได้คุณรวมงี้เดี๋ยวผมให้คุณพูดเพิ่มเติมแน่นอนแต่ผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวอีกนิดเดียวฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนคลิปนี้ฮะเป็นอีกมุมหนึ่งครับจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้เดี๋ยวดูคลิปก่อนฮะไปได้แควเธอมาเลยอย่าเข้ามาเขาเขียนอะไรได้แควเธอมาได้แควเธอมาเลยมือเดี๋ยวจะเธอครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่อยู่ช่วงหน้ากลับมาพูดประเด็นนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าทหารไทยหลายคนเขาก็ทนไม่ไหวแล้วนะอยู่หน้าด่านแบบนี้ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาต้องอดทนขนาดไหนพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติ๊กเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับ
จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดี เรากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับผมไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์ดุลยภาสนะครับแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมนะครับเอาละเดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อนะครับประเด็นไทยกับเขมรกัมพูชาคุณผู้ชมครับเอาคลิปนี้ก่อนแล้วกันเพราะคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงคือเมื่อวานนี้ผมเล่าไปแล้วถูกต้องไหมครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ฐานกัมพูชาเข้ามานะมารุกรานเราแหละแล้วก็มาผลักคนของเราทหารของเราในระหว่างที่เขากำลังวางลวดหนามหีบเพลงนี่นะฮะไปดูเนี่ยเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นการยั่วยุอย่างอุกอาจนะฮะของฐานกัมพูชาที่บุกประชิดเข้ามาป่วนการปฏิบัติงานของทหารไทยหน้าบังเกอร์บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับประมาณสัก 9 โมงเช้าคุณผู้ชมครับขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยกำลังวางแนวรั้วลวดหนามปรากฏว่ามีฐานกัมพูชาพร้อมอาวุธครับเดินเข้ามาข้ามป่ามาเลยนะครับป่าไผ่เข้ามาแล้วก็มาโวยวายฮะแล้วพยายามที่จะขัดขวางการทำงานของทหารเราโดยเริ่มแรกเนี่ยเข้ามา5 นายก่อนนะครับหลังจากนั้นไปเรียกมา5 คนเขาบอกให้ไม่พอต้องเรียกมา20นะฮะคุณผู้ชมซึ่งจากคลิปวิดีโอจะเห็นฐานกัมพูชามีการผลักอกเจ้าหน้าที่ของไทยพร้อมทั้งพูดแบบปลุกปั่นด้วยนะฮะว่าแบบภาษากัมพูชานะเขาพูดแล้วเขาบอกว่าแผ่นดินดังกล่าวเป็นของกัมพูชาแล้วกล่าวหาไทยว่ากำลังขโมยแผ่นดินนะคุณผู้ชมเรามีภาพอีกมุมหนึ่งใช่ไหมทีมงานอีกมุมหนึ่งของเหตุการณ์เดียวกันนะฮะที่เราไม่ได้เปิดเมื่อวานนี้เปิดตอนนี้เลยฮะมาเลยคุณอยู่ของผมได้แค่เธอมาเลยอย่าเข้ามาเขาเขียนอะไรได้แค่เธอมามีการฉีดได้แค่เธอมาเลยมือเดี๋ยวจะเธอแล้วแฮนมาใครแยกเพียงใครเยอะมาใครเพียงใครยังไม่คลาดใครเยอะอดคลาดอะไรก็ไม่ช่วยทำมาเธอกันอะไรปลาซันน่ะปลาซันน่ะเราทำในเขตของเราคุณก็อยู่เขตของคุณบ่ปลาไปชอบให้อัดเธอแต่ไหนชอบซันได้ยืนบังกันไว้ไม่เลยอย่าพักสเตอร์อย่าพักมือจับเรือนไว้จังเสียงไงเมตาไฟลงไอ้เธอเลยลงไอ้ไม่ได้ชอบเธอเลยชอบแฟนเลยชอบแฟนเธอยังไงนี่ฮะเป็นเหตุการณ์นะครับคุณโรมอาจารย์ดุลยภาสคุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมของเหตุการณ์เมื่อวานนี้ซึ่งทางด้านของโฆษกกองทัพบกนะฮะท่านพลตรีวินไทยสุวารีก็ออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้บอกว่าเจ้าหน้าที่ทหารไทยเข้าควบคุมสถานการณ์และเจรจาชี้แจงจนกระทั่งเวลาประมาณ 11:30 น.สถานการณ์คลี่คลายลงนะฮะกำลังทหารกัมพูชาก็ยอมถอยออกจากพื้นที่ดังกล่าวปัจจุบันเหตุการณ์ในพื้นที่ได้กลับสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่อย่างนี้คุณผู้ชมผมเข้าใจว่าคลิปนี้ถ่ายจากฝั่งกัมพูชาเพราะเราได้มาจาก Facebook ของฝั่งกัมพูชาใช่ไหมครับเนี่ยฮะแล้วน่าจะถ่ายจากมุมของกัมพูชาถูกต้องไหมครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตคุณผู้ชมฮะดูฮะซ้ายจอเนี่ยซ้ายมุมล่างเห็นไหมฮะจะเขียนว่า Oppo แล้วก็เขียนรุ่นโทรศัพท์เห็นไหมฮะแล้วเขียนตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งเขาเขียนเป็นบอกว่าตำบลโดมประดิษฐ์ฮะซึ่งมันอยู่ในพื้นที่ของไทยฮะจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยฮะอำเภอน้ำยืนก็แสดงว่ามันอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยสิครับขนาด GPS ของมันยังบอกเลยว่าอยู่ตำบลโดมประดิษฐ์แล้วมันบอกเป็นของมันได้ยังไงเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่นะอาจารย์ดุลยภาสมองว่าอันนี้คือเขายั่วยุลุกลานจะยกระดับแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์มองไงประเด็นนี้ครับผมคิดว่าหนึ่งก็คือ
ยั่วยุลุกลานเตรียมจะยกระดับนะครับเหมือนกับเมื่อปีที่แล้วนะครับก็มีทหารกัมพูชาเนี่ยกรูกันเข้ามา แล้วก็เดินชนอกผลักอกทหารไทย แล้วนำไปสู่การปะทะทางทหารขนาดใหญ่ อันนั้นมันก็มีตัวแบบเมื่อปีที่แล้วนะครับแพทเทิร์นมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอีกอันนึงที่น่าสนใจเนี่ยนะครับคือผมคิดว่านายทหารที่เข้ามาพูดว่าที่นี่เป็นแผ่นดินเขมรทำไมจะทำไม่ได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าทางนู้นเนี่ยน่าจะไปปล่อยนะครับในสังคมในโซเชียลของกัมพูชา เพื่อให้เห็นว่าทหารกัมพูชาเนี่ยยังรักชาติบ้านเมือง ภายใต้คำสั่งของรัฐบาล2 พ่อลูกนะครับในการทวงคืนดินแดนแต่อันเนี้ยผมติดใจอยู่อย่างหนึ่งครับว่าคือ2 ประเทศนี้จะต้องมีความอดทนอดกลั้นนะครับในการบริหารจัดการความขัดแย้ง ไม่ให้การยั่วยุทางทหารเนี่ยมันปะทุคุโชนทำให้สเกลของคอนฟ lict มันใหญ่ขึ้น แล้วเราย้อนไปดูเนี่ยสิ่งที่กัมพูชาลงนามแล้วก็ไทยลงนามด้วย คือ Joint Statement ที่จันทบุรี 27 ธันวาคมปีที่แล้ว กองกำลังฝ่ายไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น แล้วเข้ามาทำไมนะครับคือผมคิดว่าทหารไทยก็อยู่ในที่ตั้ง แล้วดูจากเนื้อข่าวเนี่ยอยู่ๆก็มีทหารกัมพูชาเข้ามาแล้วก็ไปเรียกพวกเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็เข้ามายั่วยุแบบนี้นั่นแสดงว่าผิดนะครับผิดตัว Joint Statement ซึ่งเป็นนะครับข้อตกลงพื้นฐานในการพัฒนาสันติภาพด้วยอย่างหนึ่งและอีกอย่างที่อยากจะฝากกัมพูชาไว้เหมือนกันนะครับคือผมสงสัยนิดนึงว่าคือผมสงสัยว่าก่อนที่จะเกิดการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาเนี่ยอาจารย์สงสัยใช่ไหมครับสงสัยครับผมก็สงสัยครับแต่คุณผู้ชม เก็บไว้ก่อน สงสัย ได้ไหมครับ เก็บไว้ก่อนเพราะตอนนี้ต้องไปที่ออนไลน์ของเราสแกนเคียร์โค้ดหน้าจอตอนนี้ครับ ไปที่ YouTube เทโรดิจิทัล Facebook ถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับไปชมกันต่อในออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อคุณรวมยังอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วยังมีโพสต์ของคุณวาสนานานุ่วมนะครับที่แม่ทัพกุ้งนะฮะบอกว่าเฮ้ยจริงๆก่อนหน้านี้เห็นไหมในอดีตเราเคยปล่อยให้ทหารเขมรรุกยึดแผ่นดินไทยบางจุดถึง3 กิโลเมตรให้จุดนั้นคือจุดอะไรคุณรวมรู้หรือเปล่าจุดอะไรนะครับและยังมีหลักฐานเขมรลอบวางระเบิดนะฮะไอ้หลักฐานเหล่านี้คุณรวมเอาไปใช้ได้ในเวทีโลกถูกต้องไหมแต่ทำไมเราเหมือนไม่ทำอะไรเลยมีอะไรค้ำคออยู่หรือเปล่านะฮะเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงนะครับสำหรับทีวีนะฮะขอบคุณคุณรวมก่อนครับขอบคุณครับอาจารย์ลุยภาคครับขอบคุณมากครับเจอกันออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับทุกคนในออนไลน์ได้ยินเราแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับคนที่ชมรายการอยู่นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณดังซิมันโรมวันนี้จะตอบคำถามกับบวเตอร์ หลายคนนะครับเกี่ยวกับประเด็นของท่านที่ประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์นะครับที่ลงสมัครผู้ว่ากทมนะฮะของพรรคประชาชนนะครับซึ่งเปิดตัวท่านนี้ออกมาหลายคนก็งงเดี๋ยวก่อนฮะท่านเป็นอดีตสนช.ซึ่งสนช.ก็มีความเกี่ยวโยงกับการรัฐประหารก่อนหน้านี้นะฮะก็เลยเกิดคำถามแล้วตกลงจุดยืนอุดมการณ์ของพรรคประชาชนมันเกิดอะไรขึ้นเว้เดี๋ยวคุณรวมจะมาตอบไขทุกข้อสงสัยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานของเราได้จัดเตรียมร้านขายของชำของผมก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ ประเด็นไทยกัมพูชาเราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวคุณรวมมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคองเกรสนิดนึงอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอยากจะให้คุณพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีใช่ไหมฮะมีพวกสแกมเมอร์พวกที่เป็นแบบทุนใหญ่ในการเข้ามารุกรานเรานะฮะแต่จริงๆต่างชาติเขาก็รู้นะเดี๋ยวคุณรวมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของคองเกรสของสหรัฐอเมริกานะครับว่าเขามีข้อมูลอย่างไรบ้างกับกระบวนการสแกมเมอร์ต่างๆนะครับมีคุณผู้ชมบอกว่าทำรายการออนไลน์ 100% เถอะหงุดหงิดจะน้อมนำคำแนะนำของท่านมาพิจารณาเพราะว่ายังไงอย่างไรก็ตามเรายังต้องออกอากาศใน2แพลตฟอร์มนะครับทางด้านของทีวีดิจิทัลแล้วก็ทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับใครมีคำถามอยากจะฝากถามคุณรวมหรืออาจารย์ดุลยภาคสามารถที่จะฝากคำถามมาได้แล้วใครที่ชมรายการอยู่นะฮะถ้าคิดว่ารายการวันนี้ประเด็นวันนี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆมีเพื่อนบอกเพื่อนมีญาติบอกญาติ
ก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับใน Facebook ของเราใน YouTube ของเรา Facebook เราไลฟ์กันอยู่ปกติผมไม่ค่อยเข้าไปดูไลฟ์ใน Facebook เลยคุณโบเอา ตายละทีมงานยังไง Facebook ถกไม่เถียงใช่ไหมไหนลองเข้าไปดูหน่อยซิเดี๋ยวพี่น้องๆใน Facebook เขาจะแบบน้อยใจทำไมเธอไม่เข้ามาดูฉันบ้างเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทีมงานพร้อมแล้วบอกผมนะครับทีมงานพร้อมแล้วบอกผมนะครับจัดร้านเสร็จแล้วบอกผมหน่อยนะครับนี่ไงนี่มีนี่ไง Facebook อยู่นี่ไงโอเคเนี่ยอาจารย์นี่ไลฟ์กันอยู่นี่ โอเคเลยครับ ใช่แล้วเราจะดูคอมเมนต์ยังไงวะเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ5 4 3 2กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับทั้งสองท่านเลยนะครับคุณรังสิมันต์โรมท่านสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับและรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์นะฮะท่านเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและยังเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษานะคุณผู้ชมครับก็มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของกัมพูชานะฮะอีกท่านหนึ่งของประเทศไทยส่วนคุณโรมนะครับก็ฟาดกับเราสแกมเมอร์มา อย่างโชคโชนข้อมูลก็แน่นเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมครับเอาแหละเรากำลังจะพูดถึงประเด็นเรื่องยื้อยุดฉุดกระชากของทหารกัมพูชาที่เข้ามาในดินแดนไทยอาจารย์ดุลยภาคได้วิเคราะห์ไปแล้วตั้งคำถามไปนะครับว่ามันเป็นดินแดนไทยแล้วเข้ามาในดินแดนของเราทำไมทั้งที่เมื่อวันที่27ธันวาคมปีที่แล้วที่เขามีการคุยกันที่จันทบุรีใช่ไหมครับว่ารบกันถึงตรงไหนหยุดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ใช่ครับ อยู่ในฐานที่มันตัวเองห้ามรุกรานฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ใช่ครับ แต่สุดท้ายเขาเข้ามาในพื้นที่เราแล้วเขาก็ออกไป ครับ แล้วในโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายคลิปของฝั่งกัมพูชาก็ยังบอกเลยมันอยู่ในพื้นที่แผ่นดินไทย ก็เข้ามาทำไมอะแล้วอาจารย์ดุลยภาคก่อนที่เราจะเข้ามันช่วงออนไลน์ทางทีวีอาจารย์บอกว่าแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งสงสัยอะไรฮะอาจารย์อย่าหรือลืมไปแล้ว ไม่สงสัย คือผมสงสัยนะครับว่าที่โพสต์ที่คุณวาสนานานุ่วมพูดว่าโอเคในอดีตเนี่ยมีทหารกัมพูชาจะเข้ามาในแดนไทยลึกถึง3 กิโลเมตรอย่างเงี้ยแม่ทัพกุ้งเขาบอกแม่ทัพกุ้งเอาโพสต์นั้นขึ้นมานิดหนึ่งเดี๋ยวจะคุยประเด็นนี้ต่อเลยดีมากฮะเอาประเด็นนี้ต่อเลยเอาขึ้นมาหน่อยฮะโพสต์นี่ฮะแม่ทัพกุ้งแปลกใจใยในอดีตเราปล่อยให้ทหารเขมรรุกยึดแผ่นดินไทยบางจุดถึง3 กิโลเมตรช้าไปคงรุกถึงเมืองขึ้นแม่ทัพภาค2รบเอาคืนยังไงฮะคือผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากปัญหาบางประการนะครับหนึ่งก็เป็นวัฒนธรรมยุทธศาสตร์ของทหารไทยตามแนวชายแดนนะครับที่หลายปีมาเนี้ยนะครับเวลาเจอนะครับเพื่อนทหารเขมรขึ้นมาตรวจตาลาดตระเวนมาปะกับทหารไทยก็ทั้งที่เขาอาจจะล้ำเข้ามาในแดนไทยนะครับแต่เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยหยวนสบายพวกกันคุยกันรู้เรื่องเดี๋ยวสักพักนึงก็ถอยออกไปนะครับแต่ว่าไอการปล่อยปละละเลยแบบเนี้ยนะครับเมื่อกัมพูชามีเจตนารมณ์ที่แน่ชัดในการสถาปนาเส้นพรมแดนที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะต้องปรับ mindset ของวัฒนธรรมทางยุทธศาสตร์แบบนี้นะครับเราจะต้องตึงกำลังตั้งรับให้ปราณีตยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีกระบวนการนะครับผลักดันกัมพูชาจากเบาไปหาหนักอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ข้อที่2ก็คือว่าแน่ล่ะก็พื้นที่ในฝั่งไทยเนี่ยมันเป็นอุทยานแห่งชาติซะเยอะแยะแล้วเราไม่มีหมู่บ้านยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดนแต่ว่าของกัมพูชาเนี่ยเขาใช้ครอบครัวเขมรนะครับเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับมันก็ทำให้มีทั้งทหารและพลเรือนเนี่ยนะครับเสริมสร้างดุลประชากรที่มากกว่าทางฝั่งเราจะทำยังไงนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือผมก็เป็นนักภูมิศาสตร์อยู่ประมาณหนึ่งนะครับผมก็สังเกตว่าแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2 ส่วนคือเขมรสูงกับเขมรต่ำอันนี้คือตามภูมิประเทศสูงต่ำนะครับของเราเนี่ยอยู่ตรงที่ราบสูงโคราชเราสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ200 เมตรโดยประมาณยอดภูบางอันก็สูงหลายร้อยเมตรแต่ของกัมพูชาจะประมาณ50 เมตรผมหมายถึงแถวพื้นที่จังหวัดอุดรมีชัยนะครับพระวิเฮียพระวิหารอะไรเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยในหลักทางภูมิรัฐศาสตร์อำนาจเนี่ยมันจะไหลจากที่สูงตกลงที่ต่ำเนี่ยได้สะดวกกว่าการแผ่อำนาจจากพื้นต่ำเนี่ยไล่ขึ้นมาบนที่สูงแต่ปรากฏว่ากัมพูชาเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า maximize power นะครับคือตะบี้ตะบันอำนาจไปสู่ขั้นสุดยอดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโดยการสร้างกระเช้าสร้างถนนยุทธศาสตร์เอาทหารของเขาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้ชิงเขตแดนกับไทยแต่ของไทยเราเนี่ยท
ถ้าเป็นอย่างที่พี่เล็กหรืออย่างแม่ทัพกุ้งว่านะต้องไปรีเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเราอยู่บนที่สูงแท้ๆนะครับแต่ว่าเราปล่อยให้เขา ขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาแล้วก็ลุกเข้ามาถึง3 กิโลเมตร มันตรงไหนอะ ใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจเลยว่าเป็นพื้นที่ตรงไหน แต่เอาเป็นว่าพื้นที่เนี้ยก่อนหน้าที่จะมีการปะทะกันรอบ1รอบ2เนี่ยมันคงเกิดปัญหานะครับที่กัมพูชาเนี่ยลุกขึ้นมา แต่จะถามว่าอยู่ๆเขาลุกขึ้นมาโดยไม่มีหลักฐานเลยไหมมันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าถ้าดูตามแผนที่1 ต่อ 2 แสนเนี่ยมันไม่ได้ cover ตรงที่ต่ำที่เขาอยู่นะครับมันจะขึ้นมา Highland Slope ด้านบนที่เป็นสันเขาสันปันน้ำด้วยเหมือนกันนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยต้องไต่จากที่ต่ำขึ้นที่สูง เหนื่อยนะ เพื่อมาชิงกับเราเหนื่อยแต่ว่าพยายามแล้วสามารถจะนะครับมีนะครับความเข้มข้นของฐานทหารเนี่ยในพื้นที่ชายแดนบางจุดที่เป็นของไทย ผมก็เลยสงสัยตรงนี้ว่าที่ผ่านมาปล่อยปละละเลยอีท่าไหนอย่างไรถึงได้เกิดปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยแหละครับเมื่อเราสามารถจะทำสงครามตอบโต้กัมพูชาแล้วเรารีเทคดินแดนที่เรายึดถือมาได้กัมพูชาที่เขาครอบครองมาก่อนหลาย10 ปีเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเขาเสียดินแดนไปด้วยนะครับนี่ก็เลยถึงว่าทำไมเขาไม่หยุดแล้วก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่จันทบุรีด้วยการตามมายั่วยุทางทหารแล้วบอกที่นี่เป็นแผ่นดินกัมพูชานะครับ มันก็เป็นประเด็นสะสมมานานนะคุณรวม ครับ มันเหมือนว่าในอดีตอย่างที่อาจารย์ดูภาพพยายามวาดภาพให้เราเห็นเนาะมันก็เหมือนแบบรุ่มอรวยอ้าว ครับ ไม่เป็นไรครับว่าอยู่แป๊บนึงโอเคนะไม่เป็นไรเราพอไม่เป็นไรหยวนไปจนมันจะเป็นความของวรปักษ์ไปแล้ว ครับผม แบบนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้ขึ้น คุณทินจริง ๆ พื้นที่ตามแนวชายแดนเนี่ยโดยเฉพาะอำเภอที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ฮะ แทบจะทั้งหมดนะครับของประเทศไทยเนี่ยประกาศกฎอัยการศึก อืม เวลาประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยฝ่ายทหารจะเป็นเบอร์ 1นะครับ อ่าฮะ เป็นผู้ที่ใช้ เบ็ด ก เสร็ ฎ จ หมาย อ่าฮะ พิเศษนะแล้วกฎหมายเนี้ยค่อนข้างเขียนให้มีอำนาจค่อนข้างมากนะครับเรียกว่ามากๆเลย ดังนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่ชายแดนเนี่ยอยู่ในการดูแลของฝ่ายทหาร การที่แม่ทัพกุ้งออกมาโพสต์ไม่ใช่โพสต์ออกมาพูดเนี่ยว่ามัน แล้วพี่เล็กเป็นคนโพสต์อ่ะ ว่ามีการลุกล้ำมาถึง 3 กิโลเมตรเนี่ยสิ่งที่ผมสนใจ ก็คือแล้วถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเลยเหรอ ใช่ใช่ คือสิ่งที่ผมอยากจะรู้มากที่สุดเลยก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องในอดีตที่อาจจะเรียกว่าปล่อยให้มีการลุกล้ำเข้ามา มันก็มีข่าวไปถึงขนาดว่ามีการซื้อขายที่ดินอะไรต่างๆกันเต็มไปหมดเนี่ยรวมไปถึงมีการลักลอบคนคิดเป็นค่าหัวต่างๆ ซึ่งล่าสุดมีนะฮะมีข่าวออกมาเหมือนกันว่า เวลาที่จะมีการข้ามไปข้ามมามีการจ่ายเงินใต้โต๊ะเนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเลยเหรอแล้วแม้กระทั่งนะครับก่อนหน้านี้ที่แม่ทัพกุ้งเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าช่วงที่มีการลบกันมีการโทรมาขอกันเนี่ยตกลงมันไม่ต้องมีใครรับผิดชอบเลยเหรอคือวันนี้ผมคิดว่าหนึ่งในปัญหาที่มันไม่จบอ่ะมันคือปัญหาของการที่ว่าก็เราไม่ยอมเอาให้มันจบตั้งแต่ภายในของเราหรือเปล่าคือวันนี้ผมว่าเราปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันมีในทุกวงการแต่ที่สำคัญก็คือเราเนี่ยจะยังคงใช้วัฒนธรรมไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนแบบเดิมใช่ไหมซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมฮะมันจะกลายเป็นวัฏจักรครับกลายเป็นซีซั่นวันนี้เป็นซีซั่นของการเจรจาสงบศึกสักพักยั่วยุแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการปะทะเสร็จปุ๊บคุยกันใหม่แล้วก็เวียนกันแบบนี้เป็นวัฏจักรมันจะวนไปอย่างนี้ทุก10-15 ปีแล้ว ก็แล้วแต่มันจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะอะไรฮะเพราะสุดท้ายเนี่ยหนึ่งในปัญหาที่เราไม่ต้องไปโทษใครฮะคือปัญหาการทุจริตที่มันเกิดขึ้นในระบบราชการของเราซึ่งแน่นอนครับมีหลายองค์กรมีหลายหน่วยงานทั้งการเมืองทั้งข้าราชการประจำมีทั้งหมดแต่เราไม่คิดจะแก้ปัญหาจริงๆจังๆไงฮะนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพื้นที่ชายแดนที่เราบอกเป็นพื้นที่ความมั่นคงแต่มันไม่เคยสร้างความมั่นคงได้แท้จริงสุดท้ายนะครับเวลามีปัญหาใครเดือดร้อนที่สุดนะก็พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนถูกครับอันนี้คือเราเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่ามันมีอยู่ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะเห็นการแก้ถ้ามีการลุกล้ำแบบที่แม่ทัพกุ้งว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผมคิดว่าคนในทบเนี่ยนะครับควรที่จะมีการสอบข้อเท็จจริงตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้เลยย้อนกลับไปดูเลยว่าแม่ทัพที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยใครก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่ได้ไปกล่าวหาใครเฉพาะเจาะจงเนี่ยมีใครที่ปล่อยปละละเลยถ้ามีอย่างนั้นจริงแสดงว่าคุณรวมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยต้องย้อนกลับไปเช็คบินคนนั้นหรอต้องก็ทำให้เป็นเยี่ยงอย่างวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติในอนาคตมีใครก็ไม่รู้เนาะ
เขาอยากจะทุจริตบ้างเขาก็ดูแล้วก็ที่ผ่านมาไม่เห็นก็มีใครเดือดร้อนเลย ก็ทำกันมาแบบนี้ ก็ทำกันต่อไปแล้วกัน เราจะอยู่กันแบบนั้นเหรอฮะหลายๆคาสิโนที่มันมีปัญหากันแบบพาคนไทยไปเล่นไปจนถึงปล่อยให้มีเว็บพนันตั้งอยู่ในคาสิโนไปจนถึงการมีสแกมเมอร์แล้วมีคนไทยข้ามไปข้ามมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เพราะความหละหลวมแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ผลประโยชน์มันสูงไง ถูกไหม มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศฮะ ก็ผมไม่ได้พูดว่าผลประโยชน์ของใคร แต่ผมบอกผลประโยชน์มันสูงไงครับในการที่จะข้ามไปข้ามมาอย่างที่คุณพูดแล้วพูดถูก ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะทำมากกว่าการเห็นพี่เล็กออกมาพูดว่าแม่ทัพอดีตแม่ทัพภาค 2พูดว่าอะไร คือตกลงเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง แล้วถ้าเราแก้ไม่ได้สุดท้ายมันก็กลับมาที่เดิมฮะสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่พี่น้องประชาชนหลายๆคนตั้งคำถามไปจนถึงคุณทินก็อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมหลายๆเรื่องกัมพูชามันดูไวกว่าเราเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็กลับมาที่ว่าความไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการของเราที่มันเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันผมเนี่ยเมื่อกี้คุณทินเปิดหัวมาเนี่ยแล้วพูดถึงเรื่องรายงานที่อยู่ในสภาคองเกรสอันนี้พูดนิดนึงฮะมันจะโยงมาถึงเรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าแม้ว่ารายงานฉบับนี้จะพูดถึงการแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆในกัมพูชาแต่คุณทินรู้ไหมส่วนที่สำคัญที่สุดที่มันทำให้ภูมิภาคของเรามันกลายเป็นภูมิภาคเจ้าปัญหาไม่ว่าจะเรื่องสแกมเมอร์ที่สร้างพิษภัยกับคนทั่วโลกไปจนถึงทำให้ระบอบฮุนเซนเขาไม่ต้องกลัวอะไรเขามีเงินมากมายเขาไม่ต้องกลัวเรื่องการปิดด่านอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนกัมพูชาแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับระบอบฮุนเซนทำไมเขาถึงไม่กลัวเหล่านี้ก็เพราะว่าสุดท้ายฮะมันกลับมาที่ว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้คนระดับบนของประเทศและมันไม่ใช่แค่ระดับบนของกัมพูชาถ้าคุณคิดว่าระบอบฮุนเซนมันได้เงินมากมายจากการทุจริตคอร์รัปชันจนสามารถที่จะเข้มแข็งได้ขนาดนี้เนี่ยคุณคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยไม่ได้เงินเหรอแล้วคุณคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้อย่างเดียวเหรอมันก็คงจ่ายกันเป็นทอดๆคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับประโยคนี้ก่อนคุณผู้ชมคิดยังไงประโยคนี้พิมพ์กันเข้ามาหน่อยครับผมอยากรู้คุณผู้ชมคิดยังไงโอเคเช่นเดียวกันดังนั้นการที่เรามีปัญหากับกัมพูชาแบบนี้แล้วมันแก้กันไม่ได้อย่างที่ทั้งที่เรารู้ว่าทางออกมันคืออะไรเนี่ยก็เพราะสุดท้ายเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดที่ไม่แพ้กับปัญหาอื่นๆที่เราไม่เคยคิดจะแก้เนี่ยคือไทยเทาฮะไทยเทาซึ่งเป็นรัฐมนตรีไทยเทาซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีไทยเทาซึ่งเป็นระดับอธิบดีไทยเทาซึ่งอาจจะเป็นนายทหารไม่ว่าจะเป็นทัพเรือหรือทัพบกคนเหล่านี้ไม่เคยต้องถูกดำเนินคดีบางทีเนี่ยพูดไปแล้วผมก็เศร้าใจเขาก็บอกให้คุณมีหลักฐานถึงหรือเปล่าย้อนกลับไปที่สภาเนี่ยที่เราโหวตไม่ส่งนายชนภัทรนาคซั่วเนี่ยอันนี้ผมเคสนี้เป็นเคสที่ผมเศร้าใจมากนะครับคือเราบอกว่าเราอ้างเรื่องของเอกสิทธิ์และความคุ้มกันแต่ประธานโทษคือผมว่าลึกๆแล้วเนี่ยที่นักการเมืองไทยในวันนั้นตัดสินใจไม่ส่งคุณชนภัทรเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะอะไรฮะผมอ้างอิงจากคุณธรรมนัสแล้วกันคุณธรรมนัสเขาบอกว่าก็มีสสนักการเมืองหลายคนเป็นเจ้าของเว็บพนันแล้วคุณทินว่าเว็บพนันส่วนใหญ่เซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ที่ไหนเวลาเราเห็นข่าวว่าโอ้เขาปิดเว็บนั้นเขาปิดเว็บนี้ปิดกันไปปิดกันเป็นไม่รู้เป็นแสนเว็บแล้วมั้งเขาบอกปิดเป็นแสนเว็บจริงๆนะเขาปิดเป็นแสนเว็บแล้วแต่ก็ยังมีเหมือนเดิมพิมพ์อะไรก็ได้ใน Google เนี่ยนะครับเราก็จะเจอทันทีแล้วทำไมมันยังอยู่888ก็เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันไม่เคยถูกทำลายแล้วคุณคิดว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ไหนอยู่ไหนฮะกัมพูชาส่วนใหญ่นะอยู่กัมพูชา ดังนั้นเนี่ยพอย้อนกลับมาที่ไอรายงานของคองเกรสเขาบอกว่าส่วนที่มันสำคัญที่สุดคือการที่อำนาจรัฐของประเทศอย่างกัมพูชาและไทยเนี่ยมีส่วนสำคัญที่ทำให้วัฏจักรอีโคซิสเต็มของไอแบบนี้มันเกิดขึ้นฮะสุดท้ายการทุจริตเนี่ยฮะที่เป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดคือปัญหาเรื่องการทุจริตแล้วเผลอๆไอ้ความขัดแย้งที่เรามีอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งนะครับแน่นอนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของเขตแดนไม่มีความชัดเจนยังแบ่งสรรกันไม่ลงตัวแต่ผมบอกเลยนะส่วนหนึ่งที่มันเป็นจุดที่มันเป็นไม้ขีดไฟแล้วมันทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศที่อาจจะแบ่งกันไม่ลงตัวในช่วงที่ผ่านมาผลประโยชน์แบ่งไม่ลงตัวครับอาจารย์ดุลยภาคอันนี้หรือเปล่าฮะที่บอกว่า something มีอะไรบางอย่างคือผลประโยชน์ล้วนๆแต่ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศผลประโยชน์ของใครบางคนคือผมว่าก็น่าจะ
ตามคันลองแบบนั้นนะครับ คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ยนะครับว่าในอุดมการณ์จริงๆ ที่จะพัฒนาประเทศของเราให้เจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงมั่งคั่งนะครับแล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องเปลี่ยน mindset ใหม่อย่างน้อยเนี่ยต้องทำให้คนในสังคมหรือว่านักการเมือง หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการกำหนดนโยบายหลายๆท่านเนี่ยคิดเอาไว้เสียว่าผลประโยชน์แห่งชาติทุจริตไม่ได้นะครับคนคิดแบบนี้ก็คงจะมีนะครับอย่างความตั้งใจของน้องโรมเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่าบ่งชี้ไปในแนวนั้นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับคือผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าประเทศชาติเนี่ยจะเจริญมีความแข็งแกร่งเราเอาผลประโยชน์แห่งชาติเนี่ยไปแลกกับผลประโยชน์ของกลุ่มอำนาจหรือใครบางคนไม่ได้การปกป้องอธิปไตยที่เป็นหน้าที่ของทหารเนี่ยคุณต้องตั้งรับแบบปราณีตการตั้งรับแบบปราณีตก็คือต้องมีความใจแข็งนะครับในการปกป้องพื้นที่อธิปไตยนะครับไม่ใช่ปล่อยให้อริราชศัตรูคือวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนนะครับในท้องที่ที่เราปฏิบัติการแต่วันข้างหน้าเขาอาจจะกลายเป็นศัตรูคือเคสกัมพูชาเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนและปรากฏว่าพอเขาเป็นศัตรูขึ้นมาแล้วเราจะต้องเสียทหารไปกี่คนกว่าจะขับไล่เขาออกไปตามหลักฐานที่เรายึดถือเรื่องเขตแดนนะครับคนรับผิดชอบที่ผ่านมาที่ปล่อยปละละเลยอยู่ตรงไหนผมก็เลยคิดว่าผลประโยชน์แห่งชาติเนี่ยยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราอยู่ในภาวะที่มีสงครามกับกัมพูชาโดยยังไม่ได้ประกาศทั้ง2ประเทศว่าทำสงครามกันแต่มันเป็นไฮบริดวอร์แฟร์นะครับแบบที่น้องโรมว่าเนี่ยเรายิ่งจะต้องซีเรียสนะครับในการปกป้องอธิปไตยของเราอะนะครับฉะนั้นเนี่ยการตั้งรับเนี่ยมันจะต้องปราณีตและแข็งแรงจริงๆและนะครับบางอย่างที่มันจะเป็นบันไดไปสู่สันติภาพเราก็ปฏิบัติของเราไปตามข้อตกลงนะครับแต่ว่าเราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของกำลังแต่สิ่งที่กัมพูชาเขายั่วยุไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเราทำยังไงเราถึงจะ counter attack นะครับของเขากลับไปบ้างอย่างสมน้ำสมเนื้อแล้วที่อยากจะฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าประเทศไทยเราไม่ได้มีรัฐบุรุษที่เก่งกาจเรื่องรัฐศิลป์มานานหลายปีมากแล้วนะครับผมหมายถึงคนเป็นรัฐบุรุษเนี่ยมันจะต้องอุทิศชีวิตในการบริหารประเทศเพื่อผลประโยชน์ของประเทศจริงๆและการมีรัฐศิลป์เนี่ยมันหมายถึงมีความเชี่ยวชาญช่ำชองในเรื่องของนะครับนโยบายแห่งรัฐนโยบายความมั่นคงแห่งรัฐนโยบายต่างประเทศจะต้องรู้เท่าทันเพื่อนบ้านและอาจจะต้องเดินเกมเชิงรุกให้มากขึ้นผมรอมาหลายปีแล้วผมไม่เห็นรัฐบุรุษที่มีรัฐศิลป์ในประเทศไทยเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าณวันนี้โลกมันดิสรับมากเราเจอภัยคุกคามจากประเทศเพื่อนบ้านสถานการณ์ในพม่าการลุกของกัมพูชาแล้วก็การแข่งขันของมหาอำนาจหลายๆอย่างเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่าเราไม่มีการประกาศวิสัยทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ทำให้เราเป็น Middle Power เป็นมหาอำนาจระดับกลางหรือเรื่องภายในที่น้องโรมพูดมานะครับว่าเรายังมีปัญหาเรื่องโปร่งใสตรวจไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้นะครับผลประโยชน์ของใครบางคนผลประโยชน์แห่งชาติอาจจะทุจริตได้นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เราจะต้องเร่งกันแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้เราเนี่ยเข้มแข็งดูแล้วอาจจะปฏิบัติยากนะครับคุณทินน้องโรมครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรามีสปิริตที่จะทำมันขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับถ้าคำว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถ้าทุกครั้งที่เราพูดคำนี้ออกมาแล้วเราได้เงิน1 บาทเนี่ยผมว่าเราน่าจะรวยกันเป็นพันล้านในคำนี้เอาพูดตรงๆนะคุณผู้ชมครับอ่ะขอปากทีนิดเดียวเชิญนะผมว่าประเด็นเรื่อง middle power เนี่ยสำคัญแล้วจริงๆเนี่ยมันคือวิธีคิดเลยว่าเรามองตัวเรายังไงเราจะเป็น middle power ได้ยังไงเวลาบอก middle power เนี่ยผู้ฟังหลายคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษก็อาจจะสับสนว่ามันคืออะไรมันคือเป็นประเทศที่อาจจะเรียกว่ามีอำนาจในระดับกลางคือเราดูไซส์ประชากรอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเล็กดังนั้นเมื่อเรามองตัวว่าเราเป็นประเทศที่มันเป็น middle power หรือเป็นประเทศที่มันมีอำนาจระดับกลางๆเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างเสถียรภาพทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของความมั่นคงชายแดนและสิ่งที่ผมสนับสนุนอาจารย์นะครับไอ้นี่พูดแล้วมันอาจจะดูเหมือนวิชาการนะครับหรือมองในทางที่มันอาจจะเป็นนามธรรมแต่ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องมีคือตกลงแล้วประเทศไทยเนี่ยจะมีเรียกว่าวิสัยทัศน์ต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรคือก่อนที่เราจะไปคิดถึงอินโดแปซิฟิกจะยังไงกับประเทศมหาอำนาจจะยังไงสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยคือเราจำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่า neighbor country first เนี่ยเราจะยังไง
ถามว่าผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณดินเวลาที่เรากลับมาคุยภาพใหญ่กันเนี่ย ครับ เราก็จะตระหนักว่าเอ๊ะไอ้เรื่องหนึ่งในต้นตอสำคัญ ไม่ว่ามหาอำนาจเขาแข่งขันกันอะไรต่างๆเนี่ยเรามักจะมานั่งคิดว่าประเทศไทยจะต้องวางตัวยังไงแต่เวลาเราบอกว่าเราวางตัวยังไงก็คือ เราจะวางตัวบนพื้นฐานที่มหาอำนาจเขากำหนดกติกาให้เราเล่นยังไง ซึ่งมันเป็นวิธีคิดแบบคนตัวเล็กฮะ Okay. สิ่งที่เราควรจะมองก็คือว่าเฮ้ยเรามีส่วนในการสร้างกติกาได้ไหมเราสามารถรวมกับประเทศขนาดกลางอื่นๆเนี่ยในการสร้างกติกาได้ไหมดังนั้นเวลาเราคิดในเรื่องพวกนี้นะครับมันจึงเป็นเรื่องสำคัญและประเทศไทยต้องมีบทบาท ไม่ใช่ปล่อยให้กัมพูชามาเป็นคนกำหนดเกมให้เราเล่น ถูกครับ วันนี้เนี่ยกระทรวงต่างประเทศผมก็ค่อนข้างผิดหวังนะผมก็คาดหวังว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยจะชิงพูดเรื่องความเคลื่อนไหวนะครับของกัมพูชาเนี่ยในเวที UN เนี่ยนะครับก่อนและควรที่จะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าเรามีความพร้อมยังไงหากเรื่องนี้เรื่อง MOU 44มันบานปลายจะมีการดำเนินการอย่างไรแน่นอนว่าบางอย่างเป็นความลับพูดไม่ได้ Okay. แต่หลายส่วนเนี่ยมันพูดได้ว่าเรามีความพร้อมยังไง Okay. ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันน่าเสียดายที่กระทรวงการต่างประเทศและท่านศรีหศักดิ์เนี่ยไม่ได้ออกมาให้ความมั่นใจกับสังคมไทยเลย Okay. และถ้าเกิดว่าสื่อมวลชนนะครับหรือพี่น้องประชาชนเขารับรู้ข่าวสารกันเองตามสิทธิและเสรีภาพเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าภายใต้บรรยากาศทางการเมืองเนี่ยของไทยซึ่งไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมันอาจจะมีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจของเราซึ่งการตัดสินใจแบบนั้นเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยได้จริงๆหรือเปล่าในระยะยาวโอเคอ่ะไหนพูดถึงความเคลื่อนไหวของกัมพูชาผมขอไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะฟ้องโลกยังไงนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นคลิปวิดีโอครับเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เป็นภาพทหารกัมพูชา2 นายกำลังขุดหลุมฮะฝังอะไรบางอย่างอยู่ไปดูกันหน่อยฮะคุณผู้ชมมิดมั้งฮะอันเนี้ยแต่มันคือ TM57 ครับเป็นทุ่นระเบิดดักรถถัง TM57 ของโซเวียตครับฝังลงไปเสร็จปุ๊บกลบด้วยเศษดินและต้นไม้คาดว่านะฮะอาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าไผ่ใกล้กับชายแดนช่องบกครับซึ่งเรื่องนี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นโอ้โหแน่นอนอาจารย์ไม่สบายใจแล้วแบบเนี้ยเหยียบเข้าไปนี่ขาไม่ใช่ขาขาดอาจจะเสียชีวิตเลยนะฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดกองทัพบกก็ทราบเรื่องแล้วนะครับขณะนี้ทางการกองทัพบกยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแต่มันไม่จบเท่านั้นครับตามรายงานจากกองกำลังสุรนารีคุณผู้ชมครับมีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบนะฮะการวางทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังชนิดแสวงเครื่องบริเวณพื้นที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเนิน745คุณผู้ชมแบบนี้ฮะในเขตช่องบกเช่นเดียวกันอาจารย์ดูภาพคุณโรมดูฮะจังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นพื้นที่แนวการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชาโดยทางฝ่ายไทยได้มีการบันทึกภาพทุ่นระเบิดนี้ไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับและเตรียมที่จะดำเนินการประท้วงเรื่องนี้ผ่านคณะสังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ต่อไปนะครับเตรียมที่จะดำเนินการประท้วงนะฮะเตรียมที่จะเตรียมไม่รู้ประท้วงไปยังนะแต่ว่ากัมพูชาเขาเร็วมากนะเขามีอะไรปุ๊บเขาปุ๊บทันทีเลยนะฮะอันนี้เป็นการป่วนหรือการทำคอนเทนต์เพื่อที่จะบอกอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะคุณผู้ชมครับแต่พูดถึง AOT แล้วผมขออนุญาตไปต่อเลยนะครับคุณผู้ชมกัมพูชาเขาพาคณะ AOT ลงพื้นที่ด่านชายแดนนะครับอ้างไทยรุกรานติดตั้งลวดหนามนี่ฮะเพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์ทหารเขมรเข้ามาป่วนทหารไทยชุลมุนกันแป๊บเดียวนะคุณผู้ชมกัมพูชาเดินเกมรุกทันทีเลยนะคุณโรมคุณผู้ชมครับกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้พาคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT เนี่ยลงพื้นที่แล้วครับปึ้งไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอันเสนะจังหวัดพระวิหารครับถ้าเป็นบ้านของเราก็คือด่านช่องอันม้านี่แหละครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วชี้นิ้วฟ้องเลยบอกนี่เห็นไหมกองทัพไทยรุกรานอ้างว่าเราเนี่ยเอาลวดหนามมาวางเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปกีดขวางไม่ให้ครอบครัวกัมพูชาจำนวนมากกลับเข้าไปบ้านของตนเองครับอาจารย์นี่คือการเดินเกมอย่างมีแผนการของกัมพูชารุกรานเสร็จปุ๊บนำ LT ลงปุ๊บฟ้องปั๊บได้ภาพ
ปึ้งไทยดูแย่ ใช่ครับ คุณทินพูดมาเนี่ยพูดถึงแพทเทิร์นหรือรูป pattern แบบได้ชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนมากๆ ปีที่แล้วก็แบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นอนุสัญญานะครับเรื่องกรอบกฎหมายระหว่างประเทศนะครับอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยเรื่องทุนระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยทั้งที่เราก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์อยู่มากพอสมควรว่ากัมพูชาละเมิดอนุสัญญาออตตาวาแล้วก็ละเมิดนะครับปฏิญญากัวลาลัมเปอร์เมื่อปีที่แล้วละเมิดแถลงการร่วมที่จันทบุรีเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าเมื่อปีสิ่งต่างๆที่ผมพูดมาเนี่ยมันมีเรื่องของนะครับการงดวางทุ่นระเบิดนะครับแต่กัมพูชากระทำการแบบนี้นะครับทุกอย่างเลยแต่คำถามที่เด้งกลับมาที่ทางการไทยก็คือว่าแล้วตกลงเรามีกิจกรรมทางการทูตหรือการสื่อสารระหว่างประเทศที่สวนกับกัมพูชาในเรื่องเหล่านี้นะครับอย่างคล่องแคล่วรวดเร็วแค่ไหนผมคิดว่าเรายังช้าอยู่แล้วณวันนี้นะครับผมยังไม่เห็นประเทศไหนเลยที่ออกมาประนามกัมพูชาที่ทำให้ทหารไทยขาขาดนะครับในการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับประเทศไทยจะต้องทำงานหนักขึ้นไหมหรือสุดท้ายแล้วมันสาวหลักฐานไม่ถึงหรอหรือว่ากรรมการฟอร์มแล้วยังคืบหน้าแล้วยังตอบไม่ได้ผมคิดว่านี่เป็นโจทย์ท้าทายของเราเหมือนกันนะครับ กลับกันนะคุณรวมถ้าเป็นภาพถ้าสมมติเขาบอกนี่เป็นคนถ้าสมมติเป็นคนไทยทำเนี่ยโอ้โหภาพนี้โดนกัมพูชาเอาไปแบบห้อยเอาไปโหนเอาไปแบบตีข่าวปั่นกันแหลกเลยอะตอนเนี้ยแต่นี่เป็นคนกัมพูชาไงไม่ใช่ไทย ครับ แล้วทำไมมันดูเงียบๆจังเลยนะ ก็ผมว่าเรื่องนี้มันก็จะกลับมาที่ยุทธศาสตร์หลักของเราครับ นั่นไง มันจะกลับมาที่ฝ่ายไทยว่าตกลงฝ่ายไทยเนี่ยเราจะรับมือ ยังไง ครับกับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ปฏิบัติการที่เป็นสงครามลูกผสมไฮบริดวอร์แฟร์ยังไง คือสุดท้ายคุณทินของเขาอะนั่งคิดทุกวัน นะเขานั่งคิดว่าเขาจะ ทำคอนเทนต์อะไร ทำอะไรยังไงนะฮะเขา ผมว่าอย่างน้อยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยน่าจะคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะ แต่ของเราเนี่ยนะครับมัน คือผมอย่างที่ผมอยากจะเน้นย้ำเนาะว่าเรื่องนี้ ฮะ มันไม่ใช่แค่หน้าที่ของกองทัพเพียงอย่างเดียว ครับ มันไม่ใช่หน้าที่นะครับของตำรวจในการจัดการสแกมเมอร์อย่างเดียว วันนี้ความใหญ่ของเรื่องนี้คืออะไร ถ้าคุณบอกว่าเรื่องนี้ใหญ่มาก เรื่องนี้สำคัญมาก หน้าที่นี้เราต้องเห็นสมช สภาความมั่นคงแห่งชาติเดินได้แล้ว นายกรัฐมนตรีจะมาด้วยตัวเอง หรือจะมอบใครให้นั่งหัวโต๊ะทำได้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามีการขยับอย่างเป็นระบบตำรวจทำอะไร ทหารทำอะไร กระทรวงต่างประเทศทำอะไร แล้วมันมีหน้างานหลายส่วนมีตอนนี้มี MOU 44มีเรื่องสแกมเมอร์มีเรื่องความตึงเครียดตามแนวชายแดน ทั้งหมดนี้ทำไปแล้วหรือยัง แต่อย่างว่าอย่างนั้นเลยคุณทินไฟฟ้า ทำไมครับ ยังไม่ตัดเลยเอาจริงๆยังไม่ตัดเลย เนาะไม่ตัดเหรอ เรายังไม่ตัดเขาเป็นคนตัด แต่ผมเคยถามไฟฟ้าว่าถ้าเกิดว่าเขามาต่อเนี่ยเขาต่อได้ไหม ต่อได้ เขาก็มาต่อได้ คือไม่ต้องอะไร เอาแค่นี้ก่อน หรือสตาร์ลิงนะนี่ผมพูดเรื่องง่ายๆนะทำได้เลยนะคือนายกเนี่ยสั่งวันนี้เนี่ยให้การไฟฟ้าไปตัดเดี๋ยวได้เลยนะ ไม่ทำนะแล้วที่สองนะเรื่องง่ายๆอินเทอร์เน็ตเขาใช้ Starlink หลายจุดเนี่ยเป็นสแกมเมอร์เรารู้ใช่ไหมว่ามันตั้งอยู่ที่ไหนรัฐมนตรีดีคุณชัยชนกเขาก็บอกเขาเคยคุยกับทาง SpaceX นะบริษัทของอีลอน มัสก์ คุณแค่ระบุไปเลยว่าที่ไหนที่คุณอยากจะให้ตัดแล้วลอง SpaceX ไม่ตัดดูสิฮะให้มันเห็นกันไปเลยให้ผู้เสียภาษีคนอเมริกันได้เห็นกันไปเลยว่าไอ้สแกมเมอร์ที่กัมพูชาซึ่งมีส่วนในการทำลายเศรษฐกิจที่อเมริกาด้วยเนี่ยนะครับมันไม่มีการตัดโดย SpaceX ซึ่งทำไหมฮะรัฐบาลไทยไม่ทำผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววันนี้เนี่ยนะครับไหนๆก็ไม่ค่อยได้บอกรายการบ่อยเพื่อคุณไม่ได้ออกรายการบ่อยไม่ได้แปลว่าคุณมาแล้วจะจัดคดีให้ผมอะไรก็ไม่ต้อง เพื่อคุณทิน เบา จะช่วยเป็นกระบอกเสียงเพื่อผู้ชมช่วยเป็นกระบอกเสียงวันนี้เนี่ยหนึ่งในมาตรการที่เรารุกเกี่ยวกับเรื่องของกัมพูชาแล้วทำลายบ่อเงินบ่อทองเนี่ยของเครือข่ายสแกมเมอร์ซึ่งเป็นฐานสำคัญของระบอบฮุนเซนแล้วเป็นหนึ่งในคนลงขันเอาเงินมาซื้ออาวุธต่างๆให้กับกัมพูชาเนี่ยทำลายเถอะครับแล้วผมบอกเลยนะมันไม่ใช่แค่ฝั่งเราพูดอย่างเดียว
แม้กระทั่งฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยกับระบอบกัมพูชา ซึ่งเป็นคนกัมพูชาเอง เขาก็จี้เรื่องนี้ โอเค คำว่าสแกมโบเดียเนี่ยหนักกว่าที่คิด โอเคแหมมันรู้สึกคุณรวมเขาเก็บกดนะ เพราะครั้งที่แล้วมาเล่นอะไรนะเกมคูลกับเรา แล้วผมฆ่าผมฆ่าคุณไหม ใช่ ราชทูตใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด แค้นฝังหุ่นตั้งแต่วันนั้นนะบอกว่าจะมารายการก็ไม่มาทันทีไม่มานี่สุดท้ายอันนี้หายโกรธแล้ว คิดทุกวันว่าจะเอาชนะคืนได้ยังไง เดี๋ยวกลับมานั่นเป็นเกมนะครับแต่สิ่งที่คุณโรมพูดและที่อาจารย์เดือภาคพูดนะครับก็คุณผู้ชมลองพิจารณานะครับว่าตกลงว่าประเทศไทยเราจะอยู่จุดยืนไหนนะครับก็คงบางอย่างเข้าใจแหละ ผมเชื่อว่ามีบางอย่างรัฐบาลเองก็คงอาจจะพูดเยอะไม่ได้ อาจจะอันนี้มองในแง่แบบนิวทรัลนะในแง่ปกติเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทางรัฐบาลด้วยเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้จริงๆแล้วลึกๆข้างหลังเนี่ยอาจจะมีการเตรียมการหรืออาจจะมีการเดินเกมอะไรที่เราไม่รู้เพราะเขาอาจยังไม่พูด คืออย่างน้อยบอกว่ากำลังทำอยู่ก็ยังดีใช่ไหมกำลังทำอยู่ โอเค ในเรื่องนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ก็ยังดี ไม่ใช่บอกว่าผมจะเข้าข้างใครนะแต่เราพูดเป็นกลางๆนะครับแต่อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นข้อมูลคุณผู้ชมรับฟังดูนะครับคุณผู้ชมแต่มีประเด็นหนึ่งที่เป็นดราม่าสำหรับพรรคประชาชนอันนี้ต้องถาม ครับ นะคุณผู้ชมครับจนอาจารย์ประวินเนี่ยออกมาโพสต์เลยอาจารย์ประวินโพสต์ว่าอะไรเอาขึ้นมาหน่อยซะแกโพสต์อยู่ 2-3 โพสต์นะเอาโพสต์แรกออกมาเป็นน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมเป็นน้ำจิ้มแบบนิดนึงนะโพสต์แรกเป็นน้ำจิ้มมีไหมนะคุณผู้ชมดูนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้นะครับที่พรรคประชาชนส่งดร.โจใช่ไหมลงพื้นที่นี่อาจารย์ประวินเขียนอย่างนี้นะครับเพิ่งเขียนเชียร์โจเมื่อเช้านี่พรรคส้มเพิ่งเปิดตัวสุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมท.นั่งประธานยุทธศาสตร์ทีมผู้ว่ากทมไซโยนารานี่คือโพสต์แรกนะฮะอีกโพสต์เลยไหมอีกโพสต์จัดมาอีกโพสต์หนึ่งต้องการมือกฎหมายมารื้อโครงสร้างกทมเอาจุดป๊อกไม่ใช่เอาจุดป๊อกจบเสริมสวยเหรอ เอาอย่างนี้อาจารย์ป๊อกคงหมายถึงอาจารย์เปียบุตรหมายถึงที่เซ็นเซอร์คือตัวออ่างใช่ไหมตัวออ่างนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นออ่างที่เป็นอาจารย์นะแต่เป็นออ่างอีกตัวหนึ่งอีกอันหนึ่งที่คุณประวินเขียนมีปืนอยู่ในมือแทนที่จะยิงคู่แข่งเลือกยิงตีนตัวเองเสือกเหรอโทษทีแบบผมอุตส่าห์พูดดีเสือกนั่นสอเสือแล้วฮะผมนึกว่าลอลิงโทษทีแว่นไก่เอาเป็นว่าอาจารย์ประวินโพสต์เดือดพรรคประชาชนมันมาจากดราม่าที่มีโพสต์ฮะเดี๋ยวสิจะหมดเลยเหรอเดี๋ยวค่อยมาเปิดก็ได้กับตันคนเนิร์ดใช่ไหมก็ใช่ไงผมขายของก่อนแล้วผมกลับมาถามเอาอีกสักอันหนึ่งก็ได้สักอันโอเคมาไหนนี่กับตันคนเนิร์ดเขียนว่าผมไม่เข้าใจว่าพรรคส้มต้องการอะไรกับการเปิดตัวคุณสุรพลเอาตรงๆคือโอกาสแพ้เยอะมากอยู่แล้วก็ควรแพ้แบบหลังตรงสิผู้นำพรรคชุดหลังๆมีปัญหาเรื่องเอมพัตตีหนักขึ้นเรื่อยๆคิดถึงใจโหวตเตอร์น้อยคิดถึงใจสสน้อยคิดถึงใจคนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกลงสมัครน้อยคิดถึงใจสสที่แพ้เลือกตั้งน้อยพอผมอ่านแบบธรรมดาผมก็จะบอกพี่ถ้าอ่านธรรมดามันจะไม่เห็นภาพแต่พออ่านใส่อารมณ์นิดนึงก็บอกพี่เบาๆนิดนึงอารมณ์เดี๋ยวมันจะเวอร์เกินผมทำตัวไม่ถูกแต่ผมก็พยายามจะอ่านให้ผมอ่านใจคุณกับตันคนเนิร์ดเพราะผมก็ตามเขาอยู่นะผมอ่านใจเขาอยู่ว่าเขาอาจจะมีอารมณ์ประมาณนี้ที่เขียนประมาณเนี้ยอาจจะพูดแทนใจคนที่เป็นด้อมส้มเดี๋ยวคุณรวมจะมาตอบทุกประเด็นก่อนที่จะไปตรงนั้นไม่รู้คุณรวมจะตอบทุกประเด็นหรือเปล่านะด้วยความยินดีแต่ว่าคุณจะตอบนะนี่ครับขอบคุณนะครับทำให้คุณชุ่มคอก่อนที่คุณจะต้องพูดนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไมบาซินนะครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับอันนี้คุณรวมอาจจะต้องดมก่อนพูดเหมือนกันนะฮะ
แต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถวิซึ่งอันเฉียนขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับเวนโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างผมไม่เถียงนะครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวนะครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนนะครับมอบให้นะครับท่านละ1 ซองนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับคุณผู้ชมครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดี่ยวแบบแพ็คแบบยกลังนะฮะแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมขอบอกเลยนะครับเพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปUrinal ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับคุณผู้ชมที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับเรามาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดกันครับและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าในห้องให้กับห้องน้ำเรานะครับด้วยแอป Urinalหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ครับร้านชื่อว่า Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆนะครับ Apps Urinal นะครับนี่ฮะมอบให้ท่านละ 2 แบบเลยนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับนี่นะครับผมครับ ขอบคุณนะครับ หอมทะลุถุงฮะอันนี้ขอบคุณได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละอีกนิดเดียวคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการยังมีโครงการดีๆนะครับผู้ประกอบการนะ SME ของไทยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้ท่านสามารถที่จะขยายฐานลูกค้าได้นะครับโครงการไทยช่วยไทยขยายเวลารับสมัครนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ3 มิถุนายน 2569 สำหรับใครที่กำลังอยากจะขยายธุรกิจสู่โลกออนไลน์ตามที่ท่านประสงค์แบบนี้ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าร่วมกับ Thailand Postmart มีโครงการไทยช่วยไทยที่เปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยได้ยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลของไทยแท้เลยนะครับ Thailand Postmart พิเศษสุดๆครับเพราะร้านที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับสิทธิประโยชน์มูลค่าสูงถึง 30,000 บาทนะครับคุณผู้ชมคูปองสนับสนุนเนี่ย 25,000 คูปองส่วนลดค่าจัดส่งอีก 5,000 บาทและมีการโปรโมทผ่าน Live Commerce ร่วมกับ KOL นะครับที่สำคัญครับ GP 0% ตลอดทั้งโครงการเลยนะครับผู้ประกอบการ SME ท่านไหนนะครับมีของดีสินค้าเด็ดอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครได้นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับวันที่ 3 มิถุนายนที่ www.thaichoythai.net นะครับหรือสแกน QR Code หน้าจอนะครับของคุณผู้ชมครับโครงการพรุ่งนี้เริ่ม kick off ซื้อของได้คูปอง200 บาทใช่ป่ะสมมุติคุณซื้อของ200 บาทคูปอง100 บาทลดไป 50% เลยนะของดีฮะ Thailand Postmart นี่เป็นของคนไทยล้วนๆเลยเพราะที่ผ่านมาอีคอมเมิร์ซของต่างชาติเงินไหลออกนอกประเทศ ผมกำลังเปิดดูเลยฮะอีคอมเมิร์ซตอนนี้ของต่างชาตินี่คือ GP นี่20 กว่าเปอร์เซ็นต์ฮะ 30% มีแล้วนะฮะโหดมากนะครับอ่ะลองดูครับนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วแต่ท่านฮะไม่มีปัญหาแต่ที่แน่ๆอันนี้แล้วแต่คุณโรมว่าจะตอบยังไงเช่นเดียวกัน บรรยากาศก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับดุเดือดนะฮะทางด้านของพรรคประชาชนขอเท้าความนิดนึงนะฮะก็มีการเปิดตัวนะครับศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์นะฮะท่านเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเป็นอดีตประธานบอร์ดกรุงเทพธนาคมเข้ามานั่งตำแหน่งที่ปรึกษานะฮะประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์ให้กับทีมผู้ว่ากทมของพรรคประชาชนซึ่งการประกาศเปิดตัวดังกล่าวทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคอย่างกว้างขวางเนื่องจากมองว่าอดีตของอาจารย์สุรพลนั้นขัดแย้งกับหลักการและอุดมการณ์ของพรรค
เพราะอาจารย์สุรพลเคยเข้ารับตำแหน่งสนช.นะครับคุณผู้ชมซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้นำโดยคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์เปิดตัวอาจารย์ออกมาและก็มีปฏิกิริยาที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจากอาจารย์ประวินรวมถึงกัปตันคนเนิร์ดก็ออกมาโพสต์แบบนี้พูดง่ายๆครับเอาแบบตรงๆเลยนะฮะคุณโรมเขาบอกเฮ้ยคนนี้มันไม่ใช่ DNA เดียวกันกับพรรคประชาชนเลยทำไมถึงเลือกท่านอาจารย์เราไม่ได้พูดถึงความคิดความสามารถของอาจารย์นะเราตัดตรงนั้นไปนะเราก็ต้องพูดถึงว่าทำไมถึงเอาคนที่อาจจะภาพในอดีตของท่านมันขัดแย้งกับสิ่งที่พรรคประชาชนเป็นครับโอเคขอบคุณมากสำหรับคำถามนะฮะก่อนอื่นผมน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมดนะฮะแต่ผมคิดว่าคำถามใหญ่ที่ผู้สนับสนุนหลายคนตั้งคำถามเนี่ยผมคิดว่าคำถามใหญ่คือตกลงพรรคประชาชนเนี่ยเรามีอุดมการณ์ที่เปลี่ยนไปหรือไม่นั่นน่ะสิผมคิดว่าเนี่ยคือคำถามที่ใหญ่ที่สุดผมยืนยันกับผู้ชมนะครับกับพี่น้องประชาชนกับชาวส้มทุกคนที่เลือกพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเรานะครับหรือแม้กระทั่งกับพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่ได้เลือกพวกเราผมยืนยันว่าจุดยืนของพรรคประชาชนเนี่ยเราไม่เคยเห็นด้วยกับการรัฐประหารเราไม่เคยเห็นด้วยนะครับกับบรรดามรดกใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นจากการรัฐประหารเลยแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเองคือพรรคการเมืองที่พยายามทำทุกวิถีทางที่จะขจัดในส่วนของมรดกของการรัฐประหารออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่การแก้กฎหมายหลายๆอย่างแล้วก็การที่เราถูกยุบพรรคในหลายๆครั้งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนสำคัญก็เป็นเพราะการที่เราออกมาต่อต้านมรดกของการรัฐประหารและการที่ถูกยุบพรรคก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการแบบนั้นข้อหาต่างๆที่กล่าวหาต่อพวกเราข้ออ้างต่างๆที่ดำเนินการต่อพวกเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวัฏจักรของระบบรัฐประหารที่พยายามทำลายคนที่ต้องการรื้อระบบรัฐประหารนั่นคือจุดยืนของพวกเราดังนั้นการที่วันนี้จะมีใครเข้ามาในพรรคเพิ่มเติมเนี่ยผมยืนยันกับผู้ชมผมยืนยันกับพี่ทินผมยืนยันกับอาจารย์ดุลยภาคว่าจุดยืนของเราเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ใช่แค่ที่ผ่านมาแต่ในวันข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ต่อคำถามว่าแล้วทำไมเราถึงรับคนที่อาจจะมีอดีตนะครับที่เคยเป็นสนช.นะครับเคยอาจจะมีข้อกล่าวหาในเรื่องของว่าตัวท่านเองเนี่ยซึ่งเคยเป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยอาจจะเคยมีจุดยืนบางประการที่อาจจะไม่ตรงกันกับพรรคในวันนี้เรายอมรับว่าในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแน่นอนเราน้อมรับคำวิจารณ์แล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อาจารย์สุรพลเนี่ยนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องอธิบายชี้แจงนะครับต่อสังคมแต่ผมยืนยันอย่างนี้ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะพูดยังไงเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันก็คงจะหาข้อสรุปหรือหาจุดที่มันจะเข้าใจตรงกัน 100% คงเป็นไปไม่ได้แต่ผมอยากจะชี้แจงบนพื้นฐานว่าเราคิดอะไรแล้วกันนะครับทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนี้วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราพยายามคิดก็คือแน่นอนเราจัดลำดับความสำคัญสิ่งที่เรากำลังต่อสู้กับระบอบน้ำเงินผมว่าไม่ต้องมาชี้แจงกันให้มากมายอีกแล้วนะครับว่ามันคืออะไรมันเป็นระบอบที่ใหญ่และมันกำลังทำลายสังคมสิ่งที่พาหนะของพรรคประชาชนเนี่ยที่ชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับพรรคสีส้มเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการถูกยุบพรรคการแพ้การที่เราไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการแพ้เพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่โปร่งใสหรือไม่เนี่ยนะครับไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราต้องยอมรับว่าพรรคการเมืองสีส้มนี้ต้องมีพันธมิตรให้มากที่สุดนะครับแน่นอนว่าเราไม่ปฏิเสธว่ามันก็คงจะมีข้อท้วงติงมันจะมีข้อวิจารณ์แสดงว่ามีการประเมินกันก่อนไหมก่อนที่จะเลือกอาจารย์สุรพลมาเป็นประธานคือผมว่าประเมินกันไหมผมว่าเราเอาแบบเข้าใจตรงไปตรงมาสั้นๆเลยคือเรารู้จักอาจารย์สุรพลดีคุณทันไหมตอนที่คุณเรียนธรรมศาสตร์ผมทันเรียนกับแกนะครับดังนั้นผมว่าทุกคนเนี่ยนะครับที่มีส่วนในการตัดสินใจรู้จากอาจารย์สุรพลนะครับและรู้ถึงแบ็กกราวด์ของอาจารย์สุรพลนะครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้เนี่ยที่เรากำลังพยายามทำก็คือว่าเรากำลังพยายามเป็นพาหนะที่รวบรวมผู้คนแน่นอนผมเชื่อว่าการพูดประโยคนี้ของผมนะครับมันอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยบางคนก็มีคำถามว่าบางท่านก็บอกว่าอาจารย์ควรจะมีการขอโทษก่อนไหมอาจารย์ควรจะมีอะไรไหมแน่นอนว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ดีแต่ผมอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจว่า
การที่เราตัดสินใจรับใครมาเดินร่วมทางเส้นทางสายนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายนะครับแล้วก็จะยังเต็มไปด้วยนิติสงครามต่างๆมากมายเนี่ยการตัดสินใจนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนจุดยืนการตัดสินใจนี้เป็นการที่เราตัดสินใจอยู่บนจุดยืนเดิมและเป็นจุดยืนที่เราหวังจะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วเราเชื่อว่าจะจบแล้วคุณทินและเราเชื่อว่าการรวบรวมผู้คนนะครับที่มาเดินทางแบบนี้บนเส้นทางแบบนี้ซึ่งเป็นการเดินทางที่ยากเนี่ยนะครับเราเชื่อว่านี่คือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงผมไม่ปฏิเสธว่าอาจจะมีคนที่เห็นต่างกับผมและผมเคารพในการที่จะเห็นต่างแบบนี้ผมเคารพในการวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมอยากจะยืนยันว่าเราไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนโอเคจุดยืนไม่เปลี่ยน ครับ งั้นผมถามไปต่อเลยนะครับว่ามีการพูดคุยกันหรือมีการซาวเสียงกับสมาชิกพรรคไหมว่าโอเคจะเป็นอาจารย์สุรพลตรงนี้มีไหมหรือว่าเป็นการตัดสินใจของแค่คนไม่กี่คนที่มีอำนาจในพรรคแล้วก็บอกโอเคไม่ละเอาเงี้ยตามนี้แล้วกันโอเคจบนะอาจารย์สุรพลจบเลยปึ้งมาด้วยความเคารพอาจารย์นะครับไม่มีอะไร ครับ against อาจารย์เลยนะฮะไม่เกี่ยวเรื่องความสามารถไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะแต่กำลังจะพูดถึงภาพในอดีตของอาจารย์แล้วกับจุดยืนของพรรคที่ด้อมส้มเขาบอกเฮ้ยอะไรของพวกเธออะเอมพัตตีก็ไม่มีเนี่ยกับท่านเขียนอย่างเงี้ยเอมพัตตีก็ไม่มีไม่คิดถึงใจโหวตเตอร์เลยหรือคิดถึงน้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะมีการคุยกันไหม คิดว่าเรื่องเอมพัตตีเนี่ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอมพัตตีเอาประเด็นนี้ ขอตอบอันนี้เดี๋ยวย้อนกลับไป มา คือเรื่องเอมพัตตีต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราคิดถึงแน่นอนนะครับแล้วเราก็มองนะครับและแน่นอนว่ามาสุดท้ายมันก็ต้องเรียกว่าพิสูจน์ให้เห็นนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดของการพิสูจน์ว่าเรามีเอมพัตตีหรือไม่เนี่ยคือการเวลาหลังจากนี้ที่เราจะได้เห็นต่อไป fair enough แต่อันที่สองเนาะถ้ากลับมาว่าเฮ้ยตกลงเรามีกระบวนการภายใน ใช่ ในการที่จะดำเนินการยังไงก็ต้องยอมรับผมคิดว่าเมื่อเราตัดสินใจเนี่ยผู้บริหารทุกคนที่ตัดสินใจที่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องยอมรับมันเป็นการตัดสินใจของผู้บริหารนะครับของพรรคนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือไม่ใช่กรรมการบริหารพรรคเนี่ยมันคือการตัดสินใจ แล้วผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่พรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องมีการตัดสินใจในทิศทางของพรรคแล้วเมื่อตัดสินใจไปแล้วรับผิดรับชอบแค่นั้นนะครับถ้าตัดสินใจไปแล้วผิดพลาดก็ต้องรับผิดรับชอบแค่นั้นผมยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าตกลงคุณมีการประเมินกันก่อนหรือเปล่าว่าเฮ้ยถ้าเป็นอาจารย์สุรพลออกมาเปิดตัวมาแบบเนี้ยผลหรือเอฟเฟกต์ที่มันจะมากลับมาหาเราเฮ้ยมันจะเป็นออกมาใน A จะเป็นอย่างนี้นะ B จะเป็นอย่างนี้มีการประเมินมีการวางฉากกระทัดไหมพูดกันตรงๆมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องมานั่งเขาเรียกไงคุยถึงกระบวนการในรายละเอียดทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมบอกกับคุณทินก็คือเราตัดสินใจแล้วเมื่อเราตัดสินใจเราก็ต้องรับผลของการตัดสินใจพี่น้องประชาชนผมยืนยันว่าสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์เราได้นะครับแต่ผมยืนยันว่านี่ไม่ใช่การเปลี่ยนอุดมการณ์แต่นี่คือการเพิ่มคนที่จะร่วมพาหนะในการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีกว่านี้นั่นคือความมุ่งหมายของเราอีกคำถามหนึ่งแล้วกันครับมีคนถามขออนุญาตอาจารย์ดูภาพนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับอาจารย์อยากจะมีส่วนร่วมด้วยไหมครับบอกเดี๋ยวอย่าเอากูเข้าไปเกี่ยวอาจารย์บอกผมนั่งฟังดีกว่าแล้วถ้ากัมพูชาโอเคมากแต่เรื่องนี้ยังไม่ครับทำไมไม่เอาคนในพรรคหรือไม่มีแล้วคนในพรรคที่คิดว่าจะมีความเหมาะสมรูปบุคลากรที่คิดว่ามีความรู้ความสามารถมากพอในการที่จะมาเป็นประธานยุทธศาสตร์คือจริงๆคุณมีไหมเวลาเราคุยกันเรื่องในพรรคการเมืองอ่ะมันไม่ใช่ว่าการที่อาจารย์สุรพลมาเป็นประธานยุทธศาสตร์แล้วเราไม่ได้เอาคนในพรรคมันไม่ใช่ทุกคนเป็นฟันเฟืองทุกคนมีส่วนสำคัญในการทำงานโอเคเราอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องของประสบการณ์ของอาจารย์สุรพลเราจึงเชิญอาจารย์สุรพลมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้แต่มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคนในพรรคคนอื่นไม่มีศักยภาพไม่ใช่เขาก็มีบทบาทในการทำในด้านอื่นๆเช่นตัวอย่างผมนะครับผมอาจจะเกิดที่ภูเก็ตแต่ตอนนี้อาจจะอยู่กรุงเทพมานานกว่าอยู่ภูเก็ตละนะครับผมก็อาจจะมีบทบาทด้านอื่นในการที่จะทำหน้าที่ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราบริหารหรือทำงานในพรรคการเมืองมันไม่ใช่เลือกกอและหรือเลือกขอคือเลือกกอไก่แล้วขอไข่จะไม่ได้มันไม่ใช่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือการเติมในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของคนต่างๆเนี่ยเข้ามาในพรรคซึ่งแน่นอนมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคือภายใต้ประเทศ
ประเทศนี้นะครับซึ่งมันมีสนช.มันมีสว.ที่มาจากการแต่งตั้งอะไรก็แล้วแต่ซึ่งบางคนบางท่านเนี่ยเราก็เชิญเข้ามามีบทบาทในพรรคในหน้างานที่เราเชื่อว่าเขาจะสามารถทำได้ วันนี้สิ่งที่พรรคประชาชนพยายามทำก็คือว่าโอเคเรารู้ว่าสังคมไทยช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีปัญหาต่างๆมากมายแล้วเราพยายามสร้างอีโคซิสเต็มที่มันทำให้มันเดินกันได้ แน่นอนไม่ปฏิเสธครับว่าเราสามารถถูกวิพากษ์วิจารณ์ แล้วดีซะอีกผมชอบบรรยากาศที่ผู้ที่เป็นสมาชิกของพรรคหรือผู้สนับสนุนของพรรคไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เรา มันคือการให้สติกับเรา แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เราต้องทำก็คือการชี้แจงว่านี่ไม่ใช่การเปลี่ยนจุดยืน นี่ไม่ใช่การประนีประนอม แต่นี่คือการรวมทุกคนรวมพลังให้มากที่สุดนะครับจากการที่เราได้พิสูจน์แล้วว่าที่ผ่านมามันยังไม่พอเนี่ยต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้มันมากเพียงพอในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ระบอบสีน้ำเงินซึ่งเป็นระบอบที่อันตรายกินรวบนะครับใช้กลไกอย่างที่ไม่ได้แคร์ถึงเรียกว่าความถูกต้องอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายและเราพยายามรวมพลังตรงนี้ในการต่อสู้อยู่พี่น้องอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้แต่เราน้อมรับในคำวิจารณ์แสดงว่าส้มเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยกูยืนคนเดียวไม่ได้แล้วต้องมีพรรคพวกแล้วใช่ไหมตรงๆเลยเอาตรงๆเลยที่ผ่านมาคุณลุยเดี่ยวคุณไม่สนซ้ายไม่สนขวาไม่สนหน้าไม่สนหลังกูคนเดียวพอมาเสร็จปุ๊บอ้าวเฮ้ยคือที่ผ่านมาหลายปีใช่ไหมคุณโรมต้องผ่านมาหลายปีเฮ้ยไม่ได้เว้ยคุณทินเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นเหยื่อของ narrative ผมไม่รู้เหยื่อ narrative หรือไม่เหยื่อ narrative อ่ะผมคุยกับพวกคุณกันเยอะเหมือนกันผมคุยกับหลายพรรคก็เยอะเหมือนกันแบบนี้คือมันมี narrative มันมีเรื่องเล่าที่บอกว่าโอ้เราเนี่ยเป็นคนที่แบบยืนคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวใช่ป่ะผมประทานโทษนะถ้ายืนอยู่ตัวคนเดียวเราจะมีจำนวนมากขนาดนี้หรอเอาพูดกันตรงๆไม่เวลาผมพูดถึงคนอื่นหมายถึงว่าคือแค่ก้อนที่แบบมี DNA ของตัวเองหมดไงไม่คือเวลาเราพูดว่าเราแสวงหาผู้คนและการเดินทางเนี่ยคือจุดยืนเราเหมือนเดิมนะจุดยืนเราเหมือนเดิมนะแล้วจุดยืนที่ไม่ประนีประนอมเราเหมือนเดิมนะเราต่อสู้กับระบอบรัฐประหารเหมือนเดิมนะครับนี่คือจุดยืนของเราผมคิดว่าการที่คุณเท้งนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์และองคมนตรีอีกส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ในโพสิชันระดับสูงทำให้ภาพของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเนี่ยแล้วเรามีกระดูกสันหลังในการที่จะพูดเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสะท้อนถึงจุดยืนแบบเดิมแต่แน่นอนว่าการที่เราเปิดรับคนให้เข้ามาร่วมพาหนะในการเดินทางแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนท่าทีแล้วมันไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าเมื่อก่อนเรายืนอยู่คนเดียวไม่ใช่แต่ว่าเรายืนอยู่แบบนี้มาโดยตลอดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันเปลี่ยนไปคืออะไรรู้ไหมคุณทินคือคนได้เห็นแล้วว่าการยืนแบบพรรคประชาชนเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนประเทศและการยืนแบบนี้ต่างหากที่จะเปลี่ยนประเทศไทยได้คนจำนวนมากจึงเลือกที่จะเดินเข้ามาที่ประเทศที่พรรคของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับครับรับฟังอาจารย์ดุลเราจะเสริมครับแค่สั้นๆว่ารับทราบและชื่นชมครับโอเคสั้นๆรับทราบและชื่นชมนิดเดียวผมจะได้เอาให้ประเด็นนี้ให้จบคุณผู้ชมขออนุญาตนะฮะนิดเดียวอาจารย์ครับผมเชิญเลยครับกัปตันคนเนิร์ดเขาโพสต์แบบนี้แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เขาเขียนบอกว่าผู้นำพรรคชุดหลังๆมีปัญหาเรื่องเอมพัตตีหนักขึ้นเรื่อยๆคิดถึงใจโหวตเตอร์น้อยคิดถึงใจสสน้อยคิดถึงใจคนที่ไม่ได้รับการคัดเลือกลงสมัครน้อยคิดถึงใจสสที่แพ้เลือกตั้งน้อยผมเข้าใจว่ากัปตันคนเนิร์ดน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่สนับสนุนใช่หรือเปล่าเขาโพสต์สนับสนุนพรรคประชาชนมาโดยตลอดแล้วแบบนี้เขาเขียนแบบนี้มันสำหรับคุณรู้สึกยังไงกับคำพูดของคือกัปตันคนเนิร์ดผมก็ตามก็คือมีบางทีเขาก็ตั้งคำถามที่ถามกลับไปถึงพรรคประชาชนเหมือนกันนะว่าเฮ้ยอะไรของเองแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวก่อนไปถึงน้องโรมเนี่ยผมพี่ทินอธิบายให้หน่อยว่ากัปตันคนเนิร์ดเนี่ยเขาเป็นใครเหรอครับคือผมกัปตันคนเนิร์ดเป็นใครทีมงานหาข้อมูลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านกฎหมายครับใช่ฮะเขาจะทำคลิปด้วยใช่ไหมบ่อยๆใช่อธิบายเรื่องของกฎหมายไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายการเมืองโดยอย่างเดียวนะฮะมีกฎหมายอย่างอื่นๆที่ออกมาด้วยนะครับนี่แหละโอเคคุณตอบแบบขมวดแบบผมจะตอบยังไงให้สั้นดีนะพี่โรมคือผมเอางี้บอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าผมว่าเราต้องยอมรับว่ามีคนอกหักโอเคเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีคนอกหักจริงอกหักในที่นี้
มันหลักอารมณ์คือผมก็สัมผัสกับหลายคนเนาะที่อย่างแพ้เลือกตั้งแล้วความรู้สึกมันดาวจริงๆมันมีนะครับคือเขาก็มีความตั้งใจแล้วเขาก็คาดหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จครับดังนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกนี้แน่ๆนะครับแล้วภายใต้ของการเมืองที่มันมีอยู่เราก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งการจัดสรรในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้อย่างทั้งหมดนะครับซึ่งโอเคบางท่านก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้ซึ่งจุดเนี้ยผมคิดว่าก็คงต้องพูดคุยกันในเชิงการแก้ปัญหาต่อไปว่าแล้วจะทำอย่างไรที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุดกับความคาดหวังที่มีเราพยายามประคองความรู้สึกแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันท้าทายนะคุณทินมันท้าทายจริงๆมันไม่เหมือนกับงานประจำงานการเมืองมันคืองานที่มันเข้ามาแล้วมันออกไปอ่ะมันอยู่ในสภาพแบบนี้ซึ่งการบริหารความรู้สึกแบบนี้เนี่ยไม่ง่ายนะครับผมไม่ปฏิเสธแล้วคุณจะไปเอาวิธีคิดแบบคอร์ปอเรทแบบบริษัทแบบร้านค้าต่างๆมันคนละบริบทดังนั้นเนี่ยด้วยปัจจัยเหล่านี้นะครับและองค์คาพยพที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราไม่ปฏิเสธครับว่าเราอาจจะยังไม่สามารถบริหารความรู้สึกได้ทั้งหมดนะครับแต่เราพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้และพยายามที่จะจัดการเรื่องนี้นะครับภายใต้ไซส์ของพรรคที่มันเยอะขึ้นเนี่ยเราคงได้แต่น้อมรับนะครับแล้วก็คิดอยู่ผมยืนยันนะครับว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับกับเพื่อนๆผู้บริหารอีกหลายๆคนเนี่ยที่เป็นผู้บริหารของพรรคเนี่ยพยายามคิดแก้ปัญหาเรื่องนี้พยายามแก้โจทย์เรื่องนี้แต่ต้องยอมรับว่ามันท้าทายจริงๆนะครับโอเคครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมปิดท้ายด้วยข้อมูลนะครับจากรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ สุทัศนจินดาคุณผู้ชมครับซึ่งอาจารย์สุรพลได้ให้สัมภาษณ์อันนี้เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้สัมภาษณ์อาจารย์นะฮะแต่ว่าหยิบบางประเด็นที่พี่ยุทธได้สัมภาษณ์อาจารย์ไปแล้วเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมนะฮะคุณผู้ชมครับมีการถามว่าการลงสมัครผู้ว่ากทมศาสตราจารย์ดร.สุรพลนะครับท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่าเคยถูกพรรคประชาชนทาบทามให้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตผู้ว่ากทมนะฮะแต่ได้ปฏิเสธไปเพราะมองว่าตนเองอายุเกิน60ปีแล้วยุคนี้ควรเป็นเวทีของคนรุ่นใหม่ที่มีพลังและเข้าใจวิถีชีวิตคนยุคนี้มากกว่าและประเด็นที่ถามว่าเหตุผลที่รับตำแหน่งที่ปรึกษาก็คือเป็นประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์นี้นะครับซึ่งอาจารย์บอกว่าท่านยินดีนะฮะรับตำแหน่งประธานที่ปรึกษายุทธศาสตร์เพราะมีประสบการณ์ทำงานกับกทมมากว่า20ปีเช่นเคยเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าท่านอภิรักษ์โกษโยธินนะฮะยังเป็นประธานบริษัทกรุงเทพธนาคมรวมถึงนายกสภามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคืออันนี้เป็นสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับจึงอยากจะนำประสบการณ์มาช่วยให้คำแนะนำและบอกเล่าบทเรียนในอดีตเพื่อไม่ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยทำผิดพลาดซ้ำอาจารย์ยังบอกด้วยนะครับว่ามองคนรุ่นใหม่ในพรรคประชาชนบอกว่ามีความตั้งใจเสียสละไม่ยึดติดกับอำนาจที่สำคัญคือไม่โกงและไม่ยอมให้ใครโกงซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องการอย่างยิ่งอาจารย์มองอย่างนี้นะครับก็คือเชื่อมั่นในพรรคประชาชนในประเด็นนี้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับท่านยืนยันชัดเจนนะครับบอกว่าไม่เคยเรียกร้องให้ใช้มาตรา7หรือว่าขอนายกพระราชทานในช่วงวิกฤตการเมืองปี 2549 และท้าให้ไปหาหลักฐานทางดิจิทัลฟุตพริ้นท์มาพิสูจน์ได้เลยนะครับอาจารย์ยืนยันตรงนี้นะครับส่วนการรับตำแหน่งสนช.หลังรัฐประหารปี 2549 อาจารย์ชี้แจงว่าในเวลานั้นดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอธิการบดีมหาวิทยาลัยรัฐกว่า20แห่งก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นสนช.ทั้งหมดท่านเลือกที่จะไม่ลาออกเพื่อทำหน้าที่ดูแลมหาวิทยาลัยต่อไปและได้ใช้บทบาทนั้นในการผลักดันให้รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2549 ต้องมีบทบัญญัติให้ทำประชามติก่อนการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรส่วนความเกี่ยวข้องกับกลุ่มกปปส.และพันธมิตรอาจารย์สุรพลยืนยันว่าไม่เคยขึ้นเวทีไม่เคยไปร่วมชุมนุมและไม่เคยเป่านกหวีดแต่ยอมรับว่าในแง่ของจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจโดยมิชอบยกตัวอย่างเช่นกรณีซุกหุ้นหรือการฆ่าตัดตอนในยุคของรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรเป็นจุดยืนที่คิดตรงกันกับมวลชนณขณะนั้นครับอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับอาจารย์ในการอธิบายนะครับคุณผู้ชมครับเอาละพอประมาณฟังคุณโรมอธิบายนะครับตอบคำถามก็ขอบคุณคุณโรมนะขอบคุณอาจารย์ดุลยภาคที่มาในรายการแล้วก็มาพูดคุยเรื่องของกัมพูชาเราคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับไม่เว้นวันเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้นะหลังรายการเสร็จปุ๊บนี่มันทำอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้นะฮะแต่ที่แน่ๆเราต้องทำงานเชิงรุกมากกว่านี้อย่างที่หลายท่านที่มาในรายการบอกนะครับอันนี้คือนักวิชาการผู้
มีความรู้บอก อยากให้คุณทินเชิญตัวแทนรัฐบาลมาบ้างนะฮะคือผมไปเป็นฝ่ายค้าน ผมก็ไปสั่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ใช่ คือผมก็พูด เราลอง ในสภา ผมก็พูดแล้วพูด ได้ อีก ครับ นะฮะเขาก็ ลองดูครับ คงต้องช่วยกันฮะ คือก่อนหน้านี้เราก็มีความพยายามน้องโบเราเก่งพยายามต่อ เชื่อมั่นในตัวคุณ อาจารย์ดูครับ ขอบคุณครับ พี่โรมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ